สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ตามสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้ผมจะจับประเด็นนี้ถกประเด็นนี้เอาให้มันชัดเลยนะครับกับภาษีของประชาชนนะฮะ 1,600 กว่าล้านบาทคุณผู้ชมครับกับโครงการที่มีชื่อว่า THAI Passport THAI Passport มันคืออะไรเอาสรุปง่ายๆนะครับนี่คือความตั้งใจดีของทางด้านของฝั่งรัฐบาลนะครับบอกว่าเราจะต้องให้คนไทยมี AI ที่เป็นระดับโปรระดับพรีเมียมนะฮะ Generative AI เนี่ยมาใช้กันฟรีๆนะครับสำหรับ5ล้านคนที่มาลงทะเบียนระยะเวลาก็คือ1ปีเต็มๆในการใช้ฟรีนะครับโดยมีการไปรวบรวมนะฮะเอาแบรนด์ต่างๆนะฮะที่เป็นบริษัทผลิต AI ต่างๆของโลกนี่แหละครับมาทั้งหมดเนี่ย14 เจ้านะฮะกว่า30แบรนด์30แพลตฟอร์มมาเอามารวมกันในที่เดียวโดยเปิดให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ฟรีเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพในการนะเป็นสังคมที่ใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแต่แน่นอนฮะคุณผู้ชมโครงการนี้อย่างที่ทุกท่านติดตามข่าวแล้วนะครับก็กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมานะฮะหลังจากที่ฝ่ายค้านนะฮะก็ไปเจอข้อมูลหลายๆอย่างจนนำมาสู่การเปิดเผยนำมาสู่การแฉและสุดท้ายก็ต้องมีการเปิดเวทีฟอรัมนะครับเพื่อให้มาพูดคุยกันมีประชาชนมาฟังนะครับมีทั้งปลัดกระทรวงดีรวมถึงท่านรัฐมนตรีดีณวันนั้นนะฮะมานั่งเปิดเวทีแล้วมานั่งอธิบายกันแล้วก็มีการถามคำถามจากสื่อเองก็ดีจากฝ่ายค้านเองก็ดีจากประชาชนคนทั่วไปเองก็ดีเนี่ยฮะนี่คือฟอรัมที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่11มิถุนายนที่ผ่านมาปรากฏว่าสิ่งที่ไปเจอเอาคร่าวๆนะครับมีหลายประเด็นก็คือเกิดการตั้งคำถามว่ามีการล็อกสเปคไว้หรือเปล่าสำหรับบริษัทที่ได้โครงการนี้ไปฝั่งรัฐบาลนะครับก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนท่านรัฐมนตรีดีบอกว่าข้าราชการประจำท่านปลัดกระทรวงเนี่ยมันเป็นงานของท่านนะฮะในการที่จะเปิดให้คนเข้ามาประมูลต่างๆผมไม่ได้เกี่ยวข้องผมแค่เป็นระดับนโยบายส่วนการทำงานนะฮะอยู่ที่กระทรวงละครับทุกขั้นตอนมันโปร่งใสนะในความหมายฝั่งรัฐบาลที่พูดออกมานะครับคุณผู้ชมยืนยันนะฮะว่ามีความตั้งใจจริงท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าโครงการนี้ก็ต้องเดินต่อฮะเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงเทคโนโลยีและไม่พลาดโอกาสสำคัญในการพัฒนาประเทศเราเข้าใจในมุมนี้แต่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาอีกนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการเนี่ยบริษัทที่ได้ไปอ่ะเขาเตรียมงานตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเปิด TOR ออกมาอีกซะด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าสั่งงานวันนี้เสร็จตั้งแต่ก่อนงานมันออกมาเหรออันนี้มันส่อล็อกสเปคหรือไม่เจาะกันลึกๆวันนี้ครับในรายการถกไม่เถียงครับท่านแรกครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับคุณไอซ์รัชนกศรีนอกครับสวัสดีครับคุณไอซ์ครับสวัสดีค่ะส่วนความเป็นของผมครับคณะทำงานผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับคุณธีรชาติก่อตระกูลนะครับหรือคุณแม็กครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้รายการให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับพูดนี้ก่อนนะครับคือเราต้องให้ความเป็นธรรมคือเราไม่ได้เป็นพื้นที่ที่จะมาตัดสินว่าถูกผิดอะไรกันนะฮะแต่เราจะมาฟังข้อมูลวันนี้เป็นคิวของคุณไอซ์กับคุณแม็กนะครับผมออกตัวก่อนนะผมบอกนะครับว่ายินดีมากๆเลยนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีก็ดีท่านปลัดเองก็ดีนะครับหรือคณะทำงานที่เกี่ยวข้องในฝั่งฝากของรัฐบาลที่ทำโปรเจกต์นี้ออกมาก็ดีนะครับพูดตรงนี้ก่อนเลยนะฮะถ้าท่านให้เกียรติรายการ ผมก็ยินดีนะอันนี้เราเป็นกลางนะอันนี้คุณแล้วเฮียดีแล้วถูกต้องไหม โอเคค่ะแล้วรายการของผมก็รู้อยู่แล้วว่าพยายามจะหลีกเลี่ยงในการที่จะเอาสองฝ่ายมานั่งทะเลาะกันอะไรกันมันไม่ใช่จุดประสงค์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะฮะเกิดเผื่อท่านว่างท่านสะดวกนะครับเอางี้ก่อนอันแรกก่อนเลยนะครับเปิดด้วยประเด็นที่ร้อนแรงเหลือเกินเมื่อวานนี้คุณไอซ์ตอนเช้าเนี่ยแฉแหลกเลยต้องใช้คำว่าแฉแหลกก็เปิดเผยข้อมูลค่ะให้ทุกอย่างให้คืองี้ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตเนาะคือทุกคนอย่าเชื่อในสิ่งที่เราพูดอย่าเชื่อในสิ่งที่เรานำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดที่ประชาชนควรจะทำต่อเนี่ยก็คือว่าเอาข้อมูลหรือว่าเอาสิ่งที่เราเปิดเผยเนี่ยไปเช็คต่อว่าสิ่งที่เราพูดมันจริงไหม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือถ้าใครพูดแล้วแบบมันมีน้ำหนักมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยอย่างท่านนายกบอกว่าโอ้ยมันโปร่งใสหมดนู่นนี่นั่นตามกระบวนการคือโปร่งใสอ่ะอย่าพูดเองคือมันเป็นเรื่องที่ต้องให้คนอื่นพูดต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมาเปิดก่อน แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเอาตาของเขามาดูเอาสมองเขามาวิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะเอง แล้วก็ประเมินกันเนาะประมวลกันว่าอันแบบนี้เรียกว่าโปร่งใสไหมซึ่งอันนี้ก็คือหน้าที่ของเราที่นำเสนอข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับงบประมาณของเราแต่คุณมาบอกงี้นะบอกว่าสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานทำงานว่องไวเอาใจประชาชนล็อกสเปคโครงการเริ่มงานก่อนเปิดประมูลคุณไปเจอหลักฐานเด็ดอะไรเหรอคุณถึงพูดออกมาแบบนี้ถ้าอย่างนี้คือจะแบบเริ่มเข้าสู่ข้อมูลเลยเนาะก็คือถ้ามีสไลด์ส่งไปก็เปิดได้เลยนะคะจะเป็นคุณโพสอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะนี่โพสของดิฉันเองก็จะเอาจากใน Facebook หรือว่าจะเอาจากสไลด์ที่ส่งไปให้ก็ได้นะถ้าใน Facebook เนี่ยมันก็จะเป็นสไลด์3อันนะคะซึ่งเอาหัวใจสำคัญคุณไปเจออะไรมาดีกว่าหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือมันเป็นสไลด์ของบริษัทที่จริงๆเนี่ยมีทั้งของHI หรือ Human Intelligence เองซึ่งสไลด์ในสไลด์เนี่ยก็คือปรากฏว่ามีชื่อของโครงการ THAI Passportอยู่ในสไลด์นี้ซึ่งจริงเนี่ยมันถูกสร้างตอนเดือนตุลาคม 68ซึ่งตุลาคมเนี่ยโครงการนี้ยังไม่เป็นวุ้นยังไม่เกิดเลยยังไม่มีการร่าง TOR ใดๆเลยแต่ว่าหมายถึงว่าไฟล์ถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้ชื่อนี้เลยฮะ THAI Passport ใช่ค่ะคือมันอาจจะแบบว่ามีตัวอักษรมีขีดมีอะไรอย่างเงี้ยหายไปเนาะแต่ว่าเป็นชื่อนี้นะคะก็คืออันนี้ถ้ารูปแรกเนี่ยนะคะก็คืออันนี้คือบริษัทที่ได้รับการประมูลท่านก็สามารถที่ออกมาชี้แจงได้เนาะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสไลด์ของท่านหรือไม่นะคะเพราะว่าผ่านมา1 วันแล้วที่ดิฉันเปิดข้อมูลไปก็ยังไม่มีใครออกมาตอบโต้อะไรดิฉันอยากให้ออกมาชี้แจงนะคะว่าเป็นของจริงหรือไม่จริงอย่างไรส่วนอันกลางเนี่ยก็คือของบริษัทหนึ่งดิฉันเรียกว่าบริษัท BB แล้วกันก็เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า AI Passport ซึ่งก็พูดตรงๆเลยก็คือไฟล์ที่เขาทำข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะก็เป็นไฟล์ที่เรียกว่าถูกสร้างขึ้นมาในเดือนตุลาคมปี 68 เช่นเดียวกันต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยมันมี3ส่วนนะคะส่วนที่เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ส่วนที่เป็น e-learning แล้วก็ส่วนที่เป็น AI ซึ่งเนี่ยบางส่วนที่เรียกว่าอะไรเป็นตัวแอปเนี่ยเขาก็ซับให้เนี่ยค่ะสไลด์เจ้าของบริษัทสไลด์กลางเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็เริ่มทำมาตั้งแต่เดือนตุลาคมซึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเทมเพลตเนี่ยเป็นเทมเพลตของบริษัทก็ถ้าบริษัทนี้ดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะถ้าอยากจะออกมาชี้แจงอะไรให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็เชิญออกมาชี้แจงได้แล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เป็นห่วงเนาะว่าคนที่มาให้ข้อมูลเราเอาสไลด์มาเปิดเนี่ยเขาจะเรียกว่าได้รับผลกระทบหรือเปล่าเราต้องบอกว่าเราเนี่ยปกป้องแหล่งข่าวปกป้องคนที่ให้ข้อมูลเรานะคะเรามั่นใจว่าการเปิดข้อมูลนี้เนี่ยจะไม่ทำให้สามารถสืบไปได้ว่าใครที่เป็นคนเอาสไลด์เหล่านี้มาให้เราเพราะว่ามันมีมากกว่า1 คนด้วยที่ให้ทั้ง2สไลด์นี้มาแล้วก็เราได้รับการยืนยันจากคนในกระทรวงดีว่าข้อมูลพวกนี้เป็นของจริงนั่นหมายความว่านี่คือเป็นอินไซต์ที่เอาออกมาให้ดูบอกว่าเฮ้ยจริงๆโครงการนี้มันมีการเริ่มต้นมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีการทำ TOR ก่อนที่จะมีการทำประชาพิจารณ์อะไรก็แล้วแต่เลยเหรอถูกต้องค่ะคือกำลังจะยืนยันอย่างนั้นเหรอครับคือต้องบอกว่าคือเราเนี่ยมองระบอบสีน้ำเงินน่ะติดลบเนาะแต่ดิฉันก็ยังเชื่อว่าคนที่เขาอยู่ในวงว่านเครือหรือว่าอยู่ในเครือข่ายนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนนิสัยไม่ดีไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนเลวบางคนเนี่ยเขาแค่เหมือนกับติดร่างแหว่าอยู่ในบริษัทแล้วก็ต้องทำโปรเจกต์เนี้ยแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะขโมยอนาคตของคนทั้งวงการ IT ไปเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากจะต้องนำสิ่งนี้เนี่ยมานำเสนอต่อสาธารณะเพื่อให้ความจริงมันปรากฏดิฉันก็เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้เนาะพอเขาเห็นว่าเรื่องราวมันมาถึงวันนี้แล้วอ่ะตัวเขาเองก็รู้สึกผิดที่มีส่วนในการที่จะเข้าไปทำโปรเจกต์ที่ตั้งแต่เริ่มอะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันจะส่อไปในเชิงทุจริตขนาดนี้เอางี้ก่อนที่ผมจะไปที่คุณแม็กซ์สั้นๆนิดเดียวฮะแต่หลักฐานเหล่านี้มันไม่ได้เป็นการบอกยืนยันบอกว่านี่คือการล็อกสเปคนี่ถูกต้องไหมคือจริงๆเนี่ยอันนี้มันต้องเรียกว่ายิ่งกว่าล็อกสเปคเพราะว่า
แปลว่าคุณน่ะเริ่มทำโครงการไปตั้งแต่ TOR ยังไม่สำเร็จเลยโอเคคือคนเราเนี่ยจะเริ่มทำโครงการได้เมื่อไหร่นะคะก็เมื่อคุณรู้ว่าคุณชนะการประมูลกระบวนการการประมูลมันจะต้องเกิดขึ้นก่อนมีการสืบราคานะคะทำราคากลางจัดทำ TOR แล้วก็ไปจัดประมูลเรียกว่าให้คนเนี่ยเข้ามาบิดดิ้งแข่งราคากันซึ่งถ้ามันเป็นกระบวนการปกติเนี่ยมันก็ต้องมีบริษัทที่มาแข่งกันจริงๆแข่งกันเสนอราคาที่มันถูกต้องแต่อันเนี้ยคุณทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี TOR คือมันไม่ได้เรียกว่าล็อกด้วยซ้ำคือถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้นะคะคือมันเข้าข่ายว่าคือไม่ใช่แค่ว่าคุณล็อกสเปคด้วยซ้ำอ่ะอาจจะเป็นตัวเอกชนเองที่ทำ TOR มาแล้วก็ส่งอันนี้คือตั้งข้อสังเกตนะหน่วยงานราชการอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะซึ่งจริงเท็จเราไม่รู้แต่ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นข้อสังเกตคุณแม็กครับโครงการนี้ 1,600 กว่าล้านบาทถูกต้องไหมครับอันเนี้ยจริงๆอ่ะน้องโซจูของผมเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะไปถามหลายๆคนนะประชาชนคนทั่วไปนะเพื่อที่จะถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ AI เกี่ยวกับการใช้ต่างๆนะเดี๋ยวจะมีการเปิดภาพนะครับแต่คำถามก็คือว่ามันมีหลายคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะตกลงโครงการนี้1,600 ล้านมันจะเป็นประโยชน์อะไรกับเราอะไรไงคุณแม็กสามารถที่จะอธิบายไปให้เขาเข้าใจง่ายๆได้ไหมครับว่ารัฐบาลเอาเงิน 1,600 ล้านบาทเนี่ยเอามาทำ AI แล้วมันคืออะไรกันแน่เผื่อให้คุณผู้ชมบางท่านที่เป็นตาสีตาสาหรือแบบแม้แต่ผมเองตกลงมันคืออะไรอธิบายให้ผมเข้าใจคือในโลกเราตอนนี้เนี่ย AI มันเป็นคลื่นใหญ่มากที่จะมาเปลี่ยนงานทุกอย่างเลยครับก็คือตัวอย่างเช่นสมมุติคนทำสคริปต์รายการตอนนี้ถ้าเรามีตัวอย่างสคริปต์เยอะๆเราใส่เข้าไปใน AI บอกว่าขอสคริปต์สไตล์นี้แล้วพอมีเรื่องราวมาเนี่ยมันสามารถสร้างให้เราได้โดยที่ลดเวลาการทำงานของเราไปเยอะมากๆมันเป็นเครื่องมือที่มันจะช่วยเราใช่ครับในทุกสาขาอาชีพค่อนข้างเกือบทั้งหมดที่จำเป็นจะต้องเรียกว่าเป็นงานนั่งโต๊ะใช้เวลากับมันนานๆทำงานที่เหมือนเดิมมีแพทเทิร์นซ้ำๆพวกนี้จะทำงานได้ด้วย AI ง่ายมากเช่นงานอย่างกฎหมายทนายอย่างเมื่อวานผมแอบดูตอนเมื่อวานอยู่ฝั่งทนายเนี่ยจริงๆงานกฎหมายเนี่ยในรีเสิร์ชระดับโลกเนี่ยก็บอกว่างานกฎหมายเนี่ยมันตรงไปตรงมาพอสมควรในเรื่องของระบบระเบียบของเอกสารมันสามารถที่จะสอนมันได้ว่าเรื่องแบบนี้ให้ช่วยเขียนมาให้มันมีแพทเทิร์นแบบที่เราชอบเช่นเดียวกันกับอย่างกรรมธิการติดตามงบเนี่ยครับเราก็ต้องดูจริงๆการทำงานในกรรมธิการเนี่ยก็ต้องดูกติกาจากตัวพรบจัดซื้อจัดจ้างพรบหัวประมูลพรบต่างๆที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องของจัดซื้อจัดจ้างเราก็เอาพรบต่างๆเหล่านี้เข้าไปสอนมันก็จะทำงานให้เราได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนไม่ว่าจะทำงานแบบไหนสมมุติสิ้นเดือนต้องเก็บยอดขายเราถ่ายรูปเก็บไว้ให้ AI มันสรุปรวมให้พวกนี้มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเราได้มากแสดงว่ามันดีสิฮะมันดีมากครับแล้วอันนี้ทำไมคุณถึงบอกว่ามันคือการยืมจมูกคนอื่นดมหายใจประเด็นอยู่ตรงนี้ครับคือ AI เนี่ยยังไงมันดีมากๆอยู่แล้วแล้วที่สำคัญก็คือเราเองเนี่ยด้วยโครงสร้างของการใช้ AI เนี่ยมันเหมือนมันใช้แล้วหมดไปมันก็คือเหมือนต้องเติมตังค์เรื่อยๆครับเวลาใช้ AI ตัวฉลาดเนี่ยเราก็ต้องเติมตังค์เรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ในโลกฝั่งเทคโนโลยีเขาก็จะมองว่าทำยังไงให้แต่ละประเทศเนี่ยไม่ต้องพึ่งจมูกคนอื่นหายใจก็คือต้องเริ่มพัฒนาโมเดลในบ้านเราเองบ้างโอเคเพราะฉะนั้นโครงการ THAI Passport ผมในรายละเอียดเนี่ยจริงๆมันทำได้นะครับถ้าไม่ใช่เหวี่ยงแหแบบ5 ล้านคนถ้ามันเฉพาะกลุ่มอย่างนักศึกษาอย่าง SME ช่วยทำบัญชีช่วยทำการตลาดอย่างเงี้ยผมว่าพุ่งเป้าเฉพาะเจาะจงแต่ละอุตสาหกรรมมุ่งเน้นอย่างเงี้ยได้แต่การกวาดไปทุกคนเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากซื้อเรียกว่าสมาชิกฟิตเนสให้คน5 ล้านคนแล้วบอกว่าคน5 ล้านคนนี้จะสุขภาพดีอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหน้างานเราก็ไม่รู้ว่าใครจะยอมลุกไปออกกำลังกายหรือเปล่าแล้วเวลาเราคำนวณว่า 36,000 ล้านบาทเนี่ยมาจากไหนก็คือค่า Member Fitness คิดเป็น 36,000 ล้านแต่จริงๆแล้วบนเวทีก็บอกอยู่แล้วว่า5 ล้านคนใช้จริงๆพร้อมกันแค่ 500,000 คนต้นทุนจริงๆของคนที่เข้าโครงการนี้ครับคือการซื้อเครื่องออกกำลังกายมาให้คน 500,000 คนออกกำลังกายได้พร้อมกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนต่างที่มหาศาลที่ผมตั้งคำถามว่าทำไมท่านปลัดบอกว่าอยากจะเปลี่ยนสเปคตามสัญญาเนี่ยก็คุยกับเอกชนเดี๋ยวจะเจรจางั้นเพิ่มอันนี้นิดเพิ่มอันนั้นหน่อยคืออย่าลืมว่าอันนี้มันผ่านการประมูลมาแล้วราคาถูกเรียกว่าแข่งขันมาแล้ว
แต่มันยังเหลือมากพอให้เอกชนสามารถปรับได้ตามใจก็แสดงว่าตอนแรกเนี่ยการประมูลมันไม่ได้มีประสิทธิภาพอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าข้อแรกเลย AI ไม่ใช่ไม่ดีเราไม่ได้ค้าน AI AI เปลี่ยนชีวิตเราได้มหาศาลแล้วที่สำคัญคือโครงการแบบนี้จริงๆถ้าทำพุ่งเป้าก็ทำได้แต่ต้องไม่ใช่ว่ารู้โจทย์ก่อนคือจริงๆอย่างที่คุณไอซ์บอกหลักๆเลยมันไม่ใช่แค่ข้อสอบรั่วมันคือเขาเป็นคนออกข้อสอบคือเกมหลักเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยเพราะว่าเราไปเจอว่า TOR เนี่ยดันไม่เหมือนกับอีกกระทรวงหนึ่งด้วยแล้วใครล่ะที่จะสามารถส่ง TOR ไป2กระทรวงแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เกิดจากฝั่งราชการก๊อปกันระหว่างกระทรวงแต่มันต้องมีคนที่ช่วยไปทำการบ้านให้หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่คุณตั้งข้อสงสัย ถูกต้องกับโครงการนี้เอาเป็นว่าผมสรุปนะเท่ากับว่าคุณแม็กกำลังบอกว่าไอ้ AI เนี่ยมันไม่ได้ไม่ดีมันดีอยู่แล้วครับเพียงแต่กำลังตั้งข้อสงสัยว่าไอ้โครงการนี้ถูกสร้างออกมาแล้วมันได้ประโยชน์สูงสุดหรือเปล่าครับผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมฮะได้ครับไปหนึ่งได้ประโยชน์สูงสุดหรือเปล่าแล้วคุ้มค่ากับเงินที่มันเสียไปหรือเปล่าใช่หรือเปล่ามันคือการถามว่าถ้าสมมติเขาทุจริตแล้วเขารวยมากเนี่ยเป็นแบบประสิทธิภาพดีมาก AI เนี่ยดีมากเราจะต้องปล่อยผ่านหรือเปล่าเราก็เหมือนเวลาเรามองคนว่าเขาทุจริตมาแล้วเขารวยมาวิธีไหนเราก็เรียกว่าเรายอมรับอะไรแบบนี้ไหมโครงการแบบนี้เรายอมรับไหมว่ามันมีโอกาสทุจริตแสดงคุณแม็กกำลังจะบอกว่านี่คือทุจริตแล้วเหรอผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากครับที่ใช้คำว่ามีโอกาสนะฮะหน้าที่ของผมอาจจะไม่ได้เป็นคนบอกว่าใครทุจริตหรือไม่ทุจริตโอเคแต่เราสามารถเอาหลักฐานมาวางแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันดูได้คุณ2คนก็คือเอาเป็นว่าตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยกับโครงการนี้ถูกต้องไหมฮะแต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินท่านว่าไงเกี่ยวกับโครงการนี้ฟังครับเราต้องเติบโตไปกับโลกนะครับเทคโนโลยี AI ถามว่าวันนี้ถ้าใครไม่เข้าถึง AI ก็จะเป็นคนล้าหลังจะเป็นคนไม่ทันโลกแน่นอนครับประชาชนเขารอ AI อยู่ครับ AI ที่ต้องตอบถามไม่ใช่ถามอยู่3คำถามแล้วก็ค่อยๆช้าลงไปเรื่อยๆรอสักครู่นะครับเวลาทำมาหากินมันรอไม่ได้ถามปุ๊บต้องตอบปั๊บนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการโครงการนี้ได้อธิบายเป็นที่เข้าใจเรียบร้อยรัฐบาลนี้ไม่รู้จักคำว่ามีนอกมีในครับมีแต่ให้ประชาชนนะครับพวกผมมาทำงานอยู่ตรงนี้ผมไม่ทนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องไปเกรงใจหรือเกรงกลัวใครที่จะต้องมาทำสิ่งที่เป็นการกระทำมันเป็นทุจริตโดยเฉพาะยิ่งในรัฐบาลที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ทุกคนรังเกียจการกระทำทุกชนิดที่เป็นเรื่องของการทุจริตและผิดกฎหมายเท่านั้นเองนี่ความยืนยันจากท่านนายกนะครับรังเกียจครับเรื่องของการทุจริตไม่ว่าจะรูปแบบไหนท่านรังเกียจนะครับคุณผู้ชมรวมถึงท่านปลัดดีท่านพูดไว้ในงานฟอรัมนะครับบอกว่าถ้าโครงการนี้ยกเลิกบอกได้เลยว่าโครงการลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกไม่ว่าในรัฐบาลไหนถามอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลนะฮะผมถามแทนรัฐบาลเลยนะครับพวกคุณไปขวางความเจริญของประเทศหรือเปล่านี่คือคำถามนะคุณผู้ชมครับส่วนประชาชนคนทั่วไปน้องโซจูผมลงพื้นที่ไปถามนะฮะอาชีพหลากหลายเขาคิดยังไงกับ AI โครงการนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับเพิ่มรายได้ SME ไทยซื้อสินค้าครบ200 บาทลดทันที100 บาทข้าวหอมมะลิสุรินทร์290 บาทไข่เค็มชัยยาอสม110 บาทลูกชิ้นปลาเก็ดมุกดา230 บาทที่ thailandpostmart.com ไทยช่วยไทยขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ Mall ทุกสาขาดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyไทยช่วยไทย เพิ่มรายได้ SME ไทย ซื้อสินค้าครบ 200 บาท ลดทันที100 บาท ข้าวหอมมะลิสุรินทร์290 บาท ไข่เค็มชัยยาอสม110 บาท ลูกชิ้นปลาเก็ดมุกดา230 บาท ที่ thailandpostmart.com ไทยช่วยไทย เพิ่มรายได้ SME ไทย ซื้อสินค้าครบ 200 บาท ลดทันที100 บาท ข้าวหอมมะลิสุรินทร์290 บาท ไข่เค็มชัยยาอสม110 บาท กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับอยู่คุณแม็กซ์และกับคุณไอซ์รัชนกนะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพูดอย่างนี้นะรังเกียจในเรื่องของทุจริตไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะท่านปลัดดีขออภัยท่านปลัดดีนะท่านก็พูดอย่างชัดเจนบอกเฮ้ยโครงการเนี่ยถ้ายกเลิกถ้าเลิกมันทำแสดงว่าโครงการลักษณะนี้ในอนาคตมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะความหมายของท่านก็คือเอาพูดง่ายๆก็คือบอกว่าเฮ้ยโครงการมันเป็นโครงการดีนะถ้าคุณมาขวางแบบนี้ในอนาคตจะไม่มีใครกล้าทำโครงการแบบนี้มาอีกเลยประเทศก็จะอยู่กับที่คุณจะแสดงความคิดเห็นยังไงกับ2ประเด็นก็ประเด็นแรกนะคะเวลาที่นายกพูดว่ารังเกียจคอร์รัปชันหรือว่าอยู่ฝั่งที่ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยดิฉันถามประชาชนทั้งประเทศว่าเชื่อไหมเวลาคุณอนุทินพูดถึงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยท่านคิดว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนอยู่ฝ่ายที่สนับสนุนหรือว่าฝ่ายตรงข้ามนะดิฉันชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคิดเนาะก็คือตัดสินจากพฤติกรรมที่ผ่านมาได้นะคะเราไม่ชี้นำกันว่าท่านต้องเชื่อหรือไม่เชื่อเนาะแต่ว่าก็ถ้านะคะถ้าท่านนายกเนี่ยอยู่ฝั่งต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันจริงๆเนี่ยดิฉันก็อยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลก่อนเพราะว่าดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์แบบเนี้ยไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในหัวท่านเลยเกี่ยวกับโครงการนี้ท่านรู้แค่ว่าคุณชัยชนกเนี่ยกำลังจะทำโครงการที่เกี่ยวกับ AI แต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวแล้วก็ไม่ได้มีใครรายงานให้ท่านเลยเพราะท่านรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่ท่านอาจจะต้องมารับรู้รับทราบท่านอาจจะไม่รู้เลยว่าเรื่องของการล็อกสเปคที่เราเปิดเอกสารไปแล้วปรากฏว่าไอ้การล็อกสเปคเนี้ยมันก็ไปเหมือนกับอีกโครงการหนึ่งของกระทรวงอวนะคะแล้วก็ท่านก็คงจะไม่ได้ดูสไลด์ของดิฉันที่ดิฉันเปิดไปเมื่อวานด้วยซ้ำดังนั้นท่านนายกนะคะอาจจะสละเวลาสัก15 นาทีลองอ่านข้อมูลที่โซเชียลมีเดียหรือว่าตอนนี้เนี่ยที่ฝ่ายค้านนำเสนอดูก่อนแล้วก็ตั้งสติค่ะอย่าเพิ่งพูดอะไรแบบไม่คิดออกมานะคะท่านลองอ่านข้อมูลหรือว่าให้คนทำสรุปเร็วๆให้ท่านฟังก็ได้แล้วท่านลองดูว่าถ้าได้รับข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะท่านยังจะกล้าเดินหน้าต่อไหมมันส่อหลายอย่างนะคะโอเคคุณไอซ์บอกว่าล็อกสเปคหลายคำเนาะเอางี้ใครจะเป็นคนยืนยันว่านี่คือล็อกสเปคหรือไม่ล็อกสเปคคือพูดจากคำพูดอันนั้นนะคุณไอซ์ด้วยคำเคารพนะก็คือพูดออกมาล็อกสเปคแหละประชาชนก็บอกล็อกสเปคแต่สุดท้ายเนี่ยคุณคือคนเป็นฝ่ายค้านไงก็ต้องบอกว่าล็อกสเปคแต่สุดท้ายใครจะเป็นคนบอกนี่คือล็อกสเปคล่ะจริงๆแล้วต้องเป็นปปชนะคะเป็นปปชที่จะต้องนำจริงๆเนี่ยเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องให้ดิฉันไปยื่นก็ได้ถ้าท่านทำงานอย่างเชิงลุกเนี่ยจริงๆควรจะเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาเลยแต่ว่าท่านจะรอก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวยังไงเรายื่นแน่นอนแต่ดิฉันจะพูดอย่างนี้ว่าในโครงการนี้เนี่ยมันมีหลายส่วนเนาะมันมีส่วนที่เป็นการจัดอบรมเป็นส่วนของ e-learning เป็นส่วนของการประชาสัมพันธ์เป็นส่วนของการทำ call center เพื่อรับเรื่องร้องเรียนดิฉันยกตัวอย่างเรื่องการทำ call center ของโครงการนี้นะคะคือเวลาเราทำโครงการเนี่ยมันจะต้องแบบเหมือนกับว่าถ้าผู้ใช้มีปัญหาจะต้องโทรมาหาได้ถูกปะโครงการนี้นะคะบอกว่าcall center เนี่ยมี4คู่สายมีคนอยู่ในโครงการค่ะมีคนอยู่ในโครงการทุกคนคิดตามดิฉันนะอยู่ในโครงการนี้เขาจะเปิดรับ5 ล้านคนนะคะแต่เขามี4คู่สายดิฉันเลยถามว่าเฮ้ยคุณเขียนไว้ใน TOR เนี่ยว่ามี4คู่สายคุณเอาหลักการคิดเรื่องการทำ call center เนี่ยคุณเอาหลักการแบบไหนในการที่จะประเมินว่ามันจะต้องมีกี่คู่สายเขาบอกว่าใช้หลักการทั่วไปในการที่จะทำ TOR ขึ้นมาก็อันนี้ก็คือเป็นหลักขั้นต่ำอันนี้อยู่ใน TOR ถูกต้องไหมใช่ค่ะทีมงานครับ TOR 4 คู่สายที่คุณไอซ์พูดถึงนะหาด้วยนะฮะ33 หน้าไปดูได้ค่ะอันนี้คือมีดิฉันก็เลยบอกว่าโอเคพอเวลาเป็นเรื่องของการทำ call center เนี่ยท่านบอกว่าท่านใช้หลักการทั่วไปซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับจำนวนคนที่จะเข้ามาใช้งานด้วยซ้ำโอเคคุณกำลังจะบอกว่า TOR มีปัญหาแหละถูกต้องใช่ไหมคืออันเนี้ยคือพอเป็นเรื่องของ call center ท่านบอกว่าท่านใช้หลักการทั่วไปซึ่งดิฉันคิดว่าถ้าจะทำโครงการนี้จริงๆนะ4 คู่สายเนี่ยมันน้อยไปแต่พอเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ทุกท่านตั้งสติก่อนนะคะ คือโครงการนี้เนี่ยมันคือการทำ AI นะคะ AI แบบโปรเนี่ยแจกให้คน 5 ล้าน ดังนั้นท่านควรจะไปใส่รายละเอียดที่มันละเอียดยิบย่อยเนี่ยในเรื่องของ AI แต่สิ่งที่ท่านลงรายละเอียดแล้วก็ลึกมากเลยก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่ล็อกเอาไว้ถึง 3 ชั้น ว่าจะต้องมีจอบิลบอร์ดนะคะในกรุงเทพต่างจังหวัดเป็นจุดใหญ่ 400 จุดทั่วประเทศ แล้วก็จะต้องมีจอในร้านสะดวกซื้อนะคะไม่ต่ำกว่า 1,500 สาขาไม่ต่ำกว่า 6,000 จอ คือท่านปลัดบอกว่าเรื่องพวกนี้เป็นจุดเล็กๆอย่าไปใส่ใจแต่ดิฉันจะบอกว่าไอ้จุดเล็กๆพวกนี้เนี่ยแหละที่เป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้โครงการดังนั้นที่ท่านปลัดพูดอ่ะมันเป็นการพูดที่แบบคือถ้าท่านปลัดพูดแบบนี้นะประเทศเนี้ยไม่มีคอร์รัปชันถ้าท่านปลัดพูดแบบนี้แล้วทุกคนเชื่อนะคะก็แปลว่าทุกคนต้องเชื่อด้วยว่าประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชันนะคะเพราะว่ารายละเอียดที่ท่านปลัดบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเนี่ย TOR มันมี30กว่าหน้าทำไมท่านไม่ต้องไปสนใจแค่2หน้าทำไมต้องไปสนใจบรรทัดนี้ก็เพราะประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่บรรทัดนี้ดังนั้นเนี่ยคือสำหรับดิฉันนะคะก็เคารพท่านปลัดในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าถ้าสิ่งที่ท่านตอบคำถามมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนเป็นการตอบแบบกำปั้นทุบดินน่ะแล้วก็เป็นคำพูดที่ไร้ความรับผิดชอบมากๆนะคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆหรือว่าไม่ได้การตอบคำถามที่ตรงไปตรงมาจากการที่ท่านปลัดได้พูดเลยโอเคอย่างเงี้ยให้ความเป็นธรรมกับท่านปลัดด้วยนะครับอย่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เรียนเชิญท่านนะฮะถ้าท่านสะดวกดิฉันเชิญให้ก็ได้ค่ะคือเพราะว่าจริงๆแล้ววันพฤหัสนี้นะคะเราเนี่ยกรรมาธิการติดตามงบประมาณจะประชุมร่วมกับกรรมาธิการกฎหมายดิฉันกับคุณโรมจะนั่งเป็นหัวโต๊ะคู่กันนะคะแล้วก็เราเนี่ยเชิญมาหมดเลยทั้งปลัดรัฐมนตรีเชิญคณะยกร่าง TOR แล้วก็รอบนี้เนี่ยเราเชิญปปช.สตง.หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานตรวจสอบแล้วก็เชิญสถานทูตอเมริกามาด้วยนะคะมาร่วมสังเกตการณ์เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่ไปเรียกว่าอะไรอะ AI เนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในประเทศอเมริกานะคะแล้วอเมริกาเนี่ยก็มีเรียกว่ามีกฎหมาย FCPA ซึ่งเป็นกฎหมายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันห้ามบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศอเมริกาเนี่ยมาเรียกว่าทำทุจริตคอร์รัปชันในประเทศอื่นต่อต้านการรับสินบนนู่นนี่นั่นเราก็จะชวนมาด้วยนี่คือพฤหัสนี้ใช่ไหมฮะถูกต้องค่ะโอเคได้ครับขออนุญาตไปที่คุณแม็กหน่อยนะครับถ้าโครงการนี้เลิกในอนาคตจะไม่มีบริษัทจะไม่มีโครงการแบบนี้อีกแล้วเพราะไม่มีใครกล้ามาทำอีกแล้วจะผมว่าให้ความคิดเห็นยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะมันกลายเป็นว่ากลัวไปหมดเลยไงจะทำอะไรก็กลายเป็นเฮ้ยมีคนมาแบบจับค้านอย่างเดียวเลยผมว่ายืนยันคำพูดท่านปลัดครับคือถูกต้องแล้วมันไม่ควรมีโครงการแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าโครงการแบบนี้ครับมันคือมีช่องพิรุษตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยปกติเขาขอกันตอนเดือนกุมภามีนาเงินกองทุนเนี้ยแต่ว่าโครงการนี้เกิดเดือนกันยาไม่รู้ว่ามาจากไหนลอยมาแล้วก็มาขอเงินกองทุนได้เงินกองทุนเนี่ยปกติต้องพิจารณาให้คนอื่นอันนี้อยู่ๆก็ตัวเองพิจารณาเองแล้วก็ให้ตัวเองได้ด้วยก็คือคนขอเงินกับคนรับเงินเป็นคนเดียวกันแล้วทั้งสองคนสองกลุ่มเนี้ยดึงตามความสัมพันธ์ขึ้นมาเจ้านายสูงสุดก็คือท่านปลัดมันก็ยิ่งแปลกแล้วพอมาดูรายละเอียดเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องล็อกสเปคจอร้านสะดวกซื้อเนี่ยครับจริงๆมันเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับจริงๆในสไลด์จะมีรายละเอียดอยู่ก็คือครั้งแรกที่เข้าครม.เศรษฐกิจเนี่ยวันที่10พฤศจิกายนปี68ไม่มีเรื่องจอร้านสะดวกซื้อแล้วก็ส่งงานหลังจากเซ็นสัญญาภายใน30วันเนี่ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยเป็น90วันแต่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นครับก่อนที่จะเกิดประชาพิจารณ์ TOR นั่นคือการยุบสภาก็คือจากวันที่10พฤศจิกายน68จนวันที่น่าจะเป็น15ธันวาปี68ระหว่างนั้นเนี่ยก็คือมีการยุบสภาเกิดขึ้นพอยุบสภาปุ๊บตัวแปร3ข้อหลักๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ1ลงทะเบียนจาก90วันเหลือแค่30วันครับ2เนี่ยส่งงานจาก120วันเหลือ90วัน3ไม่เคยมีพูดถึงเรื่องจอร้านสะดวกซื้อมาก่อนอยู่ๆยุบสภาปุ๊บใน TOR เกิดจอร้านสะดวกซื้อขึ้นมาที่เป็นคำถามของสังคมมากๆตรงนี้ผมก็ชวนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันถึงบังเอิญได้มากขนาดนี้คือจริงๆผมเรียกมันว่ามันเป็นความบังเอิญ plus จริงๆเพราะว่ามัน plus แล้ว plus อีกตั้งแต่ต้นตอของปัญหาตั้งแต่ TOR ที่ไม่มีรายละเอียดส่วนที่ควรจะมีรายละเอียดที่สุดคือ 1,500 ล้านบาทเกี่ยวกับเรื่อง AI แต่กลับไปมีรายละเอียดเกี่ยวกับฝึกอบรมสัมมนาประชาสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งต้องพาคนที่
เป็นคนเรียกว่าคนตรวจรับงานอ่ะ ครับ ไปดูงานก็เรียกว่าไปเที่ยวนั่นแหละคือมันอยู่ใน TOR มันก็แปลกแล้วแกนเวลาต่างๆมันก็ไปพุ่งเป้าสำคัญคือการเมืองต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะเวลาที่มันเปลี่ยนไประหว่างเอกสาร2ชุดเนี้ยผมต้องฝากสื่อช่วยกันถามท่านปลัดเลย ครับ เพราะตอนนี้ท่านรัฐมนตรีดูเหมือนว่าจะโยนทุกอย่างให้ท่านปลัดตอบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องแบบได้รับคำตอบว่าใครเป็นคนเปลี่ยน ใครสั่งมา หรือว่าจริงๆเกิดนึกอะไรขึ้นมาคือจริงๆก็อยากฟังคำตอบตรงนี้เหมือนกันว่า ครับ เหตุผลที่ฟังขึ้นเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรในการแก้เอกสารตรงนี้หลังจากที่มีการยุบสภาแล้ว โอเคเดี๋ยวฟังท่านปลัดนิดนึงยืนยันนะว่าท่านพูดอย่างนี้จริงนะครับว่าถ้าสมมติยกเลิกโครงการนี้เราจะไม่มีโครงการแบบนี้ในลักษณะแบบนี้ในอนาคตนะฟังครับ เพราะว่าจริงๆเราก็ประเมินถามว่าระดับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยตอนนี้แม้แต่ตัวคู่สัญญาเองเดาใจผมก็ว่าอยากให้เลิก แต่ถ้าโครงการนี้เลิกนะครับบอกได้เลยว่าโครงการลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ไม่ว่าในรัฐบาลไหนแล้วเราก็จะอยู่กับตัวเลขที่พิสูจน์ทราบกันว่าเราอยู่ในยุคที่อยู่ใน AI transformation หรือการยุคการเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปซึ่งจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ายกเลิกนี่ง่ายสุดเลยนะฮะถ้าเกิดอย่างมากเขาก็ไปฟ้องซึ่งเรายังไม่มีความเสียหายแต่เขาอาจจะมีความเสียหายแบบพิสูจน์ทราบกันก็ว่ากันไปแต่ว่าก็จะยุ่งหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีทางเลือกแค่2ทางครับเดินต่อแบบ modify ปรับปรุงให้สมบูรณ์ที่สุดกับ2ก็คือยกเลิกเดินต่อและ modify ปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับหรือยกเลิกนี่คือ2ทางเท่านั้นคุณ2คนเห็นว่าอย่างไรควรจะไปเดินทางไหนนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะฟังคำตอบฮะผมอยากให้คุณผู้ชมไปดูนิดนึงครับน้องโซจูของผมออกไปสัมภาษณ์ประชาชนในละแวกนี้แหละครับแถวอโศกนี่นะฮะแล้วก็ผมก็ได้มีการสั่งน้องโซจูบอกว่าจะต้องนะครับสัมภาษณ์คนถามคนนะฮะที่มีความหลากหลายทางเพศหลากหลายวัยนะฮะหลากหลายอาชีพระดับการศึกษานะครับเพื่อที่จะให้ครอบคลุมและเป็นธรรมมากที่สุดกับคำถามที่เราถามว่าถ้ามี AI Premium หรือ AI Pro ให้คุณใช้ฟรีคุณจะใช้ไหมเพราะอะไรและใช้ทำอะไรนะครับนี่คือคำถามแบบกลางๆนะโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการนี้โดยตรงเลยนะครับแต่เป็นคำถามกว้างๆฟังสัก1 ถึง 2ได้ไหมฟังสักหนึ่งท่านหน่อยฮะฟังครับใช้สิทธิ์ AI Premium Fee นะคะก็จะใช้เกี่ยวกับทางด้านการศึกษาค่ะเอาไปใช้หาวิจัยที่ต้องการที่เกี่ยวข้องค่ะมันแบบว่าช่วยลดระยะเวลาได้พอสมควรก็ถ้าได้สิทธิ์ก็คงใช้อะค่ะไม่ใช้ครับโดยปกติก็ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้แล้วก็ไม่มีความรู้ลึกด้านนี้ถึงให้มาก็คงไม่ได้ใช้ก็ถ้ามี AI Premium ให้ใช้ฟรีแล้วก็ใช้ได้ครอบคลุมก็จะใช้ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีการใช้อยู่แล้วแล้วก็มีบางตัวที่จ่ายอยู่แล้วด้วยค่ะถ้าไม่ได้ต้องมาจ่าย AI เองก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากใช้สิครับรออะไรอ่ะของมันฟรีอ่ะเนาะยุคนี้สมัยนี้อะไรลดได้ก็ต้องลดคิดว่าก็เป็นความคิดหลากหลายนะครับนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะฮะเรายังมีอีกนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาตามต่อครับเพิ่มรายได้ SME ไทยซื้อสินค้าครบ200บาทลดทันที100บาทข้าวหอมมะลิสุรินทร์290บาทไข่เค็มชัยยาอสม110บาทลูกชิ้นปลาเก็ดมุกดา230บาทที่ thailandpostmart.com ฉลองครบรอบ5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นา
และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ therodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป กลับมาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงยังอยู่ครับคุณไอซ์รัชนกนะครับและคุณแม็กธีรชาตินะฮะพูดคุยกันต่อครับเรื่องของ THAI Passport นะครับเอาอย่างนี้เราไปถามความคิดเห็นก็มีความคิดเห็นหลากหลายนะครับจริงๆยังมีอีกถูกต้องไหมทีมงานเราเปิดใหม่ไหมเปิดอีกสัก 2-3 ท่านนะเปิดมาแล้วเดี๋ยวจะได้ถามทั้ง2ท่านนะครับไปก็ต้องลดคิดว่าใช้ครับอาจจะเอาไปใช้หาข้อมูลเอาไปใช้ในการเรียนอะไรอย่างนี้เพิ่มครับมันก็คงหาข้อมูลให้เราได้ละเอียดขึ้นลึกขึ้นแล้วก็ถามมันได้บ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้มั้งครับปกติใช้อยู่แล้วครับเป็นแบบฟรีครับถ้าคิดว่าเสียตังค์ไปแล้วมันเหมือนรักษาสิทธิ์ของเราอะครับเราก็ยินดีใช้เพราะมันเป็นประโยชน์ปกติเรา subscribe เองอยู่แล้วมูลค่าก็คือเราใช้เขียนโปรแกรมเราใช้ทำอะไรหลายๆอย่างก็เรายอมจ่ายอยู่แล้วประมาณสัก$120ต่อเดือนเราจ่ายอยู่แล้วหนูมองว่าหนูจะใช้ค่ะก็น่าจะใช้เหมือนกันค่ะก็ใช้เหมือนกันค่ะก็รู้สึกดีค่ะที่รัฐบาลสนับสนุนให้คนเข้ามาใช้นวัตกรรมใหม่ๆถ้ามี AI Premium ไม่ใช้ฟรีก็ใช้ครับผมโดยส่วนตัวเป็นโปรแกรมเมอร์ก็เขียนโค้ดเป็นประจำก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ AI เป็นปกติแล้วครับก็คงอาจจะใช้ครับแต่ว่าก็คงต้องดูอีกทีว่าเขามีวิธีการบริหารสิทธิ์แล้วก็จากงบประมาณที่ได้มาเขาเอามาใช้ทำอะไรใช่ค่ะถ้ารัฐบาลเขาให้แบบพรีเมียมเราอาจจะใช้ได้แบบจะหาข้อมูลที่ลึกได้มากขึ้นหรือเปล่าเวลาอาจจะแบบไปช่วยเราทำงานได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการทำงานของเราได้ต้องย้ำกันนะฮะนี่คือบางส่วนเท่านั้นนะคุณไอซ์คุณแม็กถูกต้องไหมครับแต่ก็ฟังดูแล้วก็น่าจะไปในทิศทางของการถ้าให้ใช้ฟรีก็คือใช้นะครับส่วนโครงการจะเป็นอะไรยังไงเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่ถ้ามีให้ใช้ฟรีเขาใช้ถ้าเป็นระดับพรีเมียมระดับโปรแล้วก็โซนนี้ก็นักศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับแต่พยายามจะให้น้องโซจูเนี่ยไปสอบถามหลากหลายนะครับผมให้โจทย์ไปว่าต้องสัมภาษณ์ให้ได้สัก1,000 คนนะฮะแต่ไม่รู้มีกี่คนนะฮะเอาอย่างนี้พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือมันก็ถือว่าเป็นโครงการที่มันก็น่าไปเนี่ยฮะผมว่าอันนี้น่าดีใจเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็คือเห็นความสำคัญของ AI อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องแยกประเด็นให้ชัดก่อนว่าเราไม่ได้มาบอกว่าห้ามใช้ AI คนไทยไม่ควรใช้ AI มันไม่ดีเรากำลังบอกว่าตอนนี้คนที่ทำโครงการเนี่ยเขาเอาเมื่อกี้ฟังคำพูดท่านปลัดอะครับคือเขาเอาประชาชนเป็นตัวประกันว่าคุณจะได้ใช้ AI นะถ้าโครงการนี้ผ่านทั้งที่มันมีข้อสงสัยว่าจะทุจริตเต็มไปหมดอันเนี้ยผมว่าน่าตกใจที่คนระดับปลัดกระทรวงเนี่ยพูดโดยไม่สนใจจริยธรรมพื้นฐานของการบริหารจัดการงานสำคัญที่สุดคือตอนนี้ครับทุกคนที่บอกว่าจะได้ใช้อยากใช้ AI เนี่ยสามารถใช้ได้อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ย AI ตัวเรียกว่าตัว Gemini ตัวClaude อะไรพวกนี้แต่มันไม่ใช่พรีเมียมไงอันนี้คือตัวพรีเมียมตัวพรีเมียมก็มีด้วยเหมือนกันครับคือโครงการจริงๆต้องโปรโมทให้เขาด้วยก็คือของ OKMD นะครับ under สำนักนายกเนี่ยเขามีโครงการแบบเดียวกันเลยที่มีตัว AI มาให้ใช้ฟรีหลายๆยี่ห้อซึ่งอันนั้นเนี่ยโครงการแบบเดียวกันคล้ายกันเกือบ 90-95% 2.4 ล้านบาทแต่โครงการนี้ 1,621 ล้านบาทมันมีอะไรต่างกันผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าในรายละเอียดเนี่ยทำไมมันถึงห่างกันได้มากขนาดนั้นผมว่าประเด็นที่ต้องจี้ไปชัดๆคือผมว่าถึงเวลาหลังจากนี้ต้องคุยกันว่าประเทศเราเนี่ยจะตักตวงคลื่น AI ทำให้เกิดผลประโยชน์ได้ยังไงบ้างแต่ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเห็นโครงการที่
มีโอกาสเกิดทุจริตมาก มีโอกาสล็อกสเปคมาก แล้วก็แถมมีข้อมูลหลุดว่ามีการทำไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้บางเจ้าอาจจะมีโอกาสได้เปรียบ แล้วเราก็บอกว่างั้นคนไทยต่อไปนี้ค่านิยมเราปิดตาข้างหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเราได้ผลประโยชน์จากการใช้ AI Premium อันนี้คือการขายอนาคตเราไปกับ AI Premium อันนี้มันน่าเศร้ากว่าทุกสิ่งที่จะเกิดเลย ถ้าอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณนายนะคุณแม็กในมุมของคุณแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างเนี้ยมันไม่ควรจะเป็น 1,600 ล้านใช่ไหมแล้วมันควรจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ที่จะสมเหตุสมผลที่คุณรู้แล้วสมเหตุสมผลป่ะอย่างแรกก่อนครับกระบวนการมันผิดแล้วมันเป็นกระบวนการที่มีโอกาสทุจริตสูงผมว่ายกเลิกไปก่อนแล้วเงินอันนี้มันไม่ได้หายไปไหนเพราะเงินมันเป็นเงินกองทุน DE ซึ่งสามารถกลับเข้าไปในกองทุนให้น้องๆนักศึกษาเหล่านี้สามารถของบประมาณมาทำโครงการเฉพาะทางแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่คุณบอกเฮ้ยจะไม่1,600 ล้านมันเพราะมันมีความต่างเยอะเอานี่ตัวเลขเท่าไหร่ที่คุณผมว่ากลุ่มเป้าหมายครับจริงๆต้องตีตามประเด็นกลุ่มเป้าหมายสมมติบอก5 ล้านใหญ่ไปเราเพิ่มจาก 100,000 คนได้ไหมที่ใช้พรีเมียม 100,000 ก็ต้องไปนั่งคำนวณตอนนี้อาจจะยากไปที่จะคำนวณต่อหัวนะเวลานี้แต่ว่าวิธีที่ทำนะครับคือโมเดลเรามีเงินกองทุนเดียวกันเนี่ยมีลงทุนไปกับไทย LLM 89 ล้านบาทซึ่งอันนั้นใช้ฟรีได้อันลิมิตอยู่แล้วเราก็เอาโมเดลฟรีให้กลุ่มเป้าหมายก่อนแล้วพอใช้เยอะขึ้นแบบที่โครงการนี้ทำเนี่ยก็ได้เครดิตมากขึ้นแล้วก็เอากลุ่มเล็กๆมาผมว่าระดับโครงการคืออาจจะอยู่ระดับ10 ล้าน50 ล้านมันก็อาจจะเป็นไปได้โอเคครับอย่างเงี้ยคุณนายครับตกลงเรื่องนี้จะไปถึงปปชไหมคุณจะไปยื่นไปถึงแน่นอนไปถึงแน่นอนเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมสแกน QR Code ตอนนี้นะฮะตอนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับไปที่ Terror Digital ใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปคุยกันต่อในออนไลน์แบบจัดเต็มนะครับเอาแบบให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับและยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ 500,000 user ต่อชั่วโมงอันนี้อาจจะให้ทั้งสองท่านอธิบายหน่อยว่าตกลง 500,000 user ต่อชั่วโมงเนี่ยมันไม่เพียงพอเหรอแล้วคุณไปหารกลายเป็นว่าใช้ได้แค่139 คนต่อวินาทีแล้วในความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงนะฮะ139 คนต่อวินาทีมันมากน้อยขนาดไหนยังไงคุณ2คนอธิบายหน่อยนะฮะในช่วงของออนไลน์นะครับไปต่อกันเลยนะครับนี่คือถกไม่เถียงทางทีวีขอบคุณทั้ง2ท่านก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา หลายคนนะฮะก็แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายนะฮะนี่บัตรทองยังไม่จ่ายดันมาแจก AI อย่างนี้เป็นต้น นะครับเอาละอย่างที่ผมบอกนะฮะเราก็เปิดพื้นที่ให้คือผมก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินนะว่าตกลงมันทุจริตไม่ทุจริตอย่างไรนะครับแต่ก็มีคุณผู้ชมบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าก็อาจจะมีความเชื่อไปแล้วว่าทุจริตมันมีโอกาสทุจริตผมว่าหลักฐานมันเยอะจนเรียกว่าผมถึงบอกว่าหลักฐานมันเยอะสุดท้ายสุดใครเป็นคนตัดสินครับถูกไหมใช่ เราแฟร์นะเราแบบกับทุกเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะกับทุกเรื่องบนโลกใบนี้กระบวนการยุติธรรมครับใช่ต้องไหมฮะหรือแม้แต่กระทั่งเมื่อวานนี้ที่มานั่งรายการทนายปีศาจใช่ไหมถึงแม้เป็นบทชีวิตก็ตามเนี่ยแต่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันก็มีขั้นมีตอนแล้วมันมีหลายอย่างที่มันอยู่ระหว่างบรรทัดที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ใช่ครับถูกต้องไหมฮะจริงถามประชาชนว่าดูยังทนายปีศาจยังไม่ได้ดูต้องดูยังดูไปนิดขอทำงานขอให้มันผ่านฤดูกาลงบไปก่อนเดี๋ยวจะไปดูลองดูครับมันทำให้เห็นอะไรหลายอย่างในสังคมในโลกของกระบวนการยุติธรรมความโหดร้ายของกระบวนการยุติธรรมใช่มันทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันทั้งหมดแหละมันทั้งกระบวนการเลยแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมบางอย่างมันออกมาเป็นอย่างนี้ทำไมบางอย่างมันออกมาเป็นอย่างนั้นเห็นด้วยครับใช่ไหมฮะบางอย่างเราอาจจะมองว่าเฮ้ยคนนี้มันผิดแล้วแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ผิดหรือบางอย่างที่เขาอาจจะผิดแต่เราอาจจะมองเขาไม่ผิดมันกลับตลปัดได้หมดใช่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเช่นเดียวกันผมก็ไม่รู้นะว่าโกงหรือไม่โกงผมก็ไม่มีอย่างผมต้องถามกลับไปว่าแล้วถ้าไม่ใช่1,600 ล้านมันควรจะเป็นเท่าไหร่วะครับผมก็เราไม่ได้เก่งเทคนิคขนาดนั้นผมไม่ใช่นะเราจะเก่งทุกเรื่องก็ไม่ได้นะบนโลกใบนี้ใช่ไหมพี่ไอ้แต่พี่ไอ้ตั้งข้อสังเกตโอเคยกเป็นประเด็นขึ้นมา
คนที่มีหน้าที่ตอบก็ต้องเป็นทางด้านของฝั่งรัฐบาลต้องตอบให้ได้ถูกต้องไหมครับกับคำถามที่เรสขึ้นมาใช่ไหมครับอินโฟตารางอันไหนอะครับมาพร้อมยังหยิบมาเลยคุณมีอินโฟอะไรที่อยากจะให้เขาขยายขยี้เพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมได้เลยครับครับอันนี้เหรอไอ้ที่คือตั้งข้อสังเกตใช่ไหมไทม์ไลน์น่ะได้ให้ข้ออธิบายอีกทีหนึ่งก็แล้วกันพร้อมนะ5 4 3กลับมากันต่อนะครับถูกไปถึงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมครับคุณแม็กธีรชาติก่อตระกูลนะครับเป็นคณะทำงานผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมถึงสสบัญชีรายชื่อนะครับพรรคประชาชนนะครับคุณไอซ์รัชนกศรีนอกครับกับประเด็นนะ THAI Passport นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนแหละตอนนี้มันก็เป็นประเด็นที่ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ร้อนแรงแล้วก็อยากจะทราบเหลือเกินว่าสรุปสุดท้ายสุดเนี่ยไอโครงการนี้มันจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออย่างไรแต่เท่าที่ติดตามเนี่ยทางด้านของฝั่งของท่านปลัด ED นะDE ทำไม ED อยู่เรื่อยเนี่ยปลัด DE เนี่ยเขาก็พูดชัดเจนบอกมันมี2ทางเลือกแหละหนึ่งก็คือไปต่อแต่ modify รายละเอียดซึ่งก็ต้องไปคุยกับอะไรนะผู้ประกอบการคู่สัญญาว่าตกลงจะปรับ modify ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นคือ1หรืออีกทางนึงคือเลิกไปเลยแล้วก็รอลุ้นเอาว่าทางด้านของเอกชนจะมาฟ้องทางด้านของรัฐหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับสุดท้ายสุดเนี่ยมันจะไปทางไหนทั้งสองท่านมองว่ามันควรจะไปยังไงคุณแม็กบอกว่ายกเลิกไปเลยนะครับผมชัดเจนว่ามันควรยกเลิกครับ modify รายละเอียดไม่ได้เหรอเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่กังวลเราดูจากหลาย ๆ เรื่องก็ได้ครับว่าของบางอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าต้นตอมันมาแล้วมันผิดเนี่ยครับโอกาสที่มันจะเติบโตขึ้นไปแล้วแบบแตกกิ่งก้านแล้วมันจะผิดที่ผิดทางเนี่ยมันก็ยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่ถ้าเราเริ่มก้าวแรกผิดก็จริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการชำระเงินผมว่าแทนที่จะพยายามจะบุกฝ่าลุยไฟเนี่ยจริง ๆ ก็ควรจะกลับมาตั้งสติแล้วดูว่าหลักฐานรอบด้านเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าถอดหมวกคนมีอำนาจออกก่อนแล้วเอาสามัญสำนึกดูว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมันผิดปกติหรือไม่ผมว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่โครงการนี้แต่ว่ามันเป็นการสร้างบรรทัดฐานว่าที่ท่านนายกพูดเลยครับว่ารัฐบาลนี้ไม่มีนอกมีในเนี่ยคนพูดอะไรเราอย่าไปฟังแต่เราดูจากการกระทำได้ว่าเขาจะทำแบบไหนอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดและถ้าเกิดสามารถที่จะอธิบายทุกอย่างใน TOR แบบทุกอย่างแบบชัดเจนได้อย่างโปร่งใสเขาก็ไปต่อก็เราถามมาตลอดเนาะเรื่องของ TOR เนี่ยแต่ไม่เคยมีใครตอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดหรือว่าท่านรัฐมนตรีนะคะคือเขาไม่เคยตอบตรงๆเกี่ยวกับเรื่องการล็อกสเปค TOR แต่ว่าตอบเลี่ยงๆไปว่า TOR เนี่ยก็มีการก๊อปกันเป็นปกติซึ่งดิฉันจะบอกว่าการตอบแบบเนี้ยไร้ความรับผิดชอบคือมันไม่ปกติแล้วค่ะเรื่องการล็อก TOR แบบเนี้ยโครงการที่เกี่ยวกับ AI แต่ว่าท่านต้องล็อกว่ามีจอทั่วประเทศโครงการที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยแต่ต้องมีจอประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศคือดิฉันต้องถามสามัญสำนึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วกันว่าสิ่งที่ท่านปลัดพูดเนี่ยมันเชื่อได้จริงหรือเปล่าท่านเชื่อลงไหมนะคะต่อให้ท่านเชียร์พรรคภูมิใจไทยด้วยการตอบคำถามแบบนี้ท่านเชื่อได้จริงไหมและสิ่งที่ท่านปลัดพูดว่าโครงการแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกถ้ามันถูกพับเนี่ยดีเลยค่ะความหมายของท่านเนี่ยคือในรูปแบบไหนถ้าท่านบอกว่าโครงการนี้ถูกพับไปแล้วโครงการที่ส่อทุจริตคอร์รัปชันล็อกสเปคจะไม่เกิดขึ้นอีกในประเทศนี้ดิฉันสนับสนุนแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับ AI ค่ะคือต่อให้โครงการนี้ถูกพับไปนะคะแล้วเรายืนยันว่าพรรคประชาชนเราเนี่ยข้อเสนอก็คือควรที่จะยกเลิกโครงการในเมื่อมันมีพิรุษหรือมันมีข้อสังเกตหรือดิฉันเรียกมันว่าหลักฐานด้วยซ้ำว่ามันชัดเจนขนาดนี้แล้วนะคะท่านพับไปเลยแล้วท่านสามารถที่จะตั้งงบประมาณมาทำใหม่ได้งบประมาณของกองทุน DE นะคะถ้าพับไป 1,600 ล้านเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันจะกลับเข้าไปคืนสู่กองทุนนั่นแหละถ้าท่านอยากจะทำจริงๆไม่ทำแล้วมันจะตายเนี่ยท่านก็ตั้งงบประมาณปีนี้ค่ะปีนี้ที่กำลังจะถึงรอบของงบประมาณ DE ที่จะทำเนี่ยท่านก็ตั้งขึ้นมาใหม่แต่ท่านก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนสงสัยสิเขาสงสัยว่าล็อกสเปคท่านก็เอาเรื่องการล็อกสเปคจอออกเขาสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่มีการคำนวณเรื่อง concurrent ให้มัน make sense ท่านก็ใส่การคำนวณรายละเอียดเรื่องโทเค็นเรื่อง concurrent ลงไปนะคะแค่นี้เองคือท่านสามารถที่จะพับโครงการปีนี้แล้วก็ไปทำปีหน้าแล้วดิฉันบอกว่าถ้าท่านจะทำแบบ
มีความตั้งใจอันดีจริงๆนะครับอย่าไปใช้งบประมาณในกองทุน DE ค่ะให้ตั้งเข้ามาเสนอโดยสดช.และของงบประมาณผ่านงบประมาณสภาให้มันถูกต้องถ้าท่านดิฉันได้พูดอย่างนี้ว่ากองทุน DE เนี่ยเวลาขอคือพูดตรงๆเลยว่าก็คณะกรรมการกองทุนนั่นแหละเป็นคนเรียกว่าไงดีอะเป็นคนอนุมัติใช่แล้วมันก็จะกระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันจะน้อยกว่าแต่ถ้าท่านของงบประมาณผ่านสภาเข้ามามันจะต้องมาผ่านหูผ่านตาสสมีการอภิปรายวาระหนึ่งมีการตั้งกรรมธิการตั้งอนุกรรมธิการเพื่อมาดูไส้ในรายละเอียดเบรกดาวน์มันคุ้มค่าไหม 1,600 ล้านบาทมันควรจะแบบจากแจก5ล้านคนมันควรจะตัดเหลือลงมาเท่าไหร่มันจะมีความละเอียดในการที่จะกั่นกรองโครงการมากกว่านะคะแล้วการที่มันผ่านสภาเนี่ยคือการตรวจสอบมากกว่าแล้วมันเป็นเหมือนเรียนคิดว่าโครงการที่มันเรียกว่ามูลค่ามากขนาดนี้นะจริงๆแล้วโครงการ1,000 ล้านนะคะถ้าเป็นโครงการที่เป็นงบประมาณแผ่นดินเนี่ยต้องเข้าครม.เพื่อดูความเรียบร้อยก่อนแต่พอมันเป็นงบประมาณที่ท่านไปล้วงจากกองทุน DE เนี่ยคือมันไม่ต้องผ่านอะไรเลยอ่ะคือกระบวนการตรวจสอบมันน้อยกว่ากระบวนการที่ผ่านงบประมาณมากดังนั้นดิฉันยืนยันว่าท่านปลัดนะคะพูดไม่จริงท่านปลัดโกหกโครงการแบบนี้ถ้าพับวันนี้มันยังเกิดขึ้นได้อีกถ้าท่านอยากทำท่านก็ขอเข้ามาในงบประมาณปีหน้าแล้วเราก็มาพิจารณากันในสภาถ้าท่านคิดว่ามันดีจริงๆโอ้โหดีซะเหลือเกินเลิศเลยว่าโครงการนี้เนี่ยยังไงมันต้องทำถ้าไม่ทำเนี่ยประเทศไทยจะต้องตกขบวนแน่นอนพับค่ะพับรอบนี้แล้วไปเขียน TOR ใหม่นั่นคือสิ่งที่คุณไอ้ก็แล้วดิฉันเชื่อนะว่าคือต่อให้ท่านเขียน TOR มาใหม่เนาะเริ่มกระบวนการใหม่อ่ะมันก็บริษัทเดิมๆที่จะได้อยู่ดีหมายถึงว่าคือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเทคในประเทศนี้มันมีไม่ได้เยอะแล้วศักยภาพที่จะทำโครงการใหญ่อะมันมีไม่ได้เยอะถ้าประมูลแบบใสสะอาดก็มีโอกาสที่บริษัทเดิมเนี่ยจะได้โครงการด้วยซ้ำแล้วท่านก็ไม่ต้องโดนข้อคอรหาท่านปลัดไม่ต้องออกมานั่งตั้งไม่ต้องออกมาตอบคำถามหรือว่าท่านรัฐมนตรีก็ไม่ต้องมาแบบว่าถูกขึงพืชแบบนี้นะคะมันมีโอกาสที่เขาก็จะได้โครงการแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่การล็อกเรื่องจอมันจะชัดเจนกว่าจะโปร่งใสกว่าจะไร้ข้อคอรหาอย่างนี้ไร้ข้อสงสัยแล้วพวกเราไม่ได้บอกว่าโอ้โหโครงการนี้ห้ามทำถ้าท่านอยากทำจริงๆท่านเห็นว่ามันสำคัญท่านทำได้ค่ะแต่ท่านเคลียร์ทุกข้อคอรหาทุกข้อที่ถูกสงสัยที่ถูกตั้งข้อสังเกตสิถ้าสมมติว่าท่านมีความจริงใจในการที่จะแก้ไขจริงๆนั่นหมายความว่าถ้าสมมติเขาเคลียร์ได้ทุกประเด็นถ้าเคลียร์ได้ทุกประเด็นตอบคำถามแบบอย่างชัดเจนได้ทุกประเด็นที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือจบใช่ไหมหรือยังไงผมอยากรู้เฉยว่าจะไปถึงขนาดไหนถ้าสิ่งนี้นะคะมันคือการกระทำผิดการกระทำผิดดิฉันคิดว่าเมื่อมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่มันชัดเจนแล้วว่ามันครบองค์ประกอบครบกระบวนการซึ่งการลงทะเบียนจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้หรือเปล่าใช่ไหมถ้าตามแผนงานของเขาจริงๆเนี่ยที่เขามาชี้แจงในกรรมธิการติดตามงบครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะลงทะเบียนวันที่5ถึงวันที่10มิถุนาซึ่งเลยไปแล้วนะคะแต่พอพวกเราเนี่ยเริ่มเอาประเด็นนี้นะคะทำให้มันเกิดเป็นประเด็นสังคมเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โครงการนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลิกสนใจเลิกให้ความสำคัญเลิกมีคนตั้งคำถามเขาก็จะถูกลงทะเบียนจะได้ไม่ต้องถูกแรงต้านทางสังคมนั่นหมายความว่าถ้าลงทะเบียนเมื่อไหร่คุณจะยื่นปปชที่คุณเคยพูดก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมว่าถ้าลงทะเบียนเมื่อไหร่จะยื่นปปชยังตั้งใจอย่างนั้นอยู่ยังตั้งใจอยู่เพราะมันสุดท้ายมันก็ต้องมีคนกลางในการที่จะมาตัดสินแล้วว่าสุดท้ายนี่คือว่าใครผิดใครถูกเราก็ต้องลงโทษด้วยเพราะอย่างโต๊ะเราก็ไม่ได้ตัดสินนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกต้องไหมแม้แต่คุณไอซ์เองแค่ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยมันน่าสงสัยคุณแม็กเองก็ตั้งข้อสงสัยถูกต้องไหมฮะว่ามันส่อแววนะแต่สุดท้ายคนที่ตัดสินมันไม่ใช่เราใช่ไหมเรามีหน้าที่ในการนำเสนอแล้วก็คุณผู้ชมตัดสินแล้วก็สุดท้ายกระบวนการของมันจะตัดสินเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคือปปชนั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งปปชทั้งสตงสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบโครงการนี้ได้โดยที่ดิฉันเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลายื่นด้วยซ้ำนะคะในเมื่อหลักฐานเนี่ยมันเรียกว่ามันถูกนำเสนอในที่สาธารณะแล้วท่านจะหาอ่านจากไหนก็ได้อะคือทุกสื่อก็นำเสนอหมดคือดิฉันก็งงเหมือนกันว่าในเมื่อเรื่องมันชัดเจนขนาดนี้คือหน่วยงานตรวจสอบอะจะต้องการอะไรอีกนะคะท่านสามารถจะดำเนินการเชิงลุกได้เลยด้วยซ้ำแต่มันก็ไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยคุณแม่ครับอีกประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็มันก็คือเรื่องของคนที่ใช้งานพร้อมๆกันอะไร139คนต่อวินาทีอธิบายให้เราคนที่โง่เทคอย่างผมเข้าใจหน่อยได้มันแปลว่าอะไรครับในเอกสารตัวสเปคที่ให้ไปประมูลกันนะครับเขาเขียนว่าคือเนื่องจากข้อสำคัญที่เมื่อกี้บอกก็คือมันไม่ใส่รายละเอียดเรื่องของ AI แต่ไปใส่รายละเอียดเรื่องของประชาสัมพันธ์เต็มไปหมด
ใน TOR เนี่ยบอกว่าให้ใช้ได้อย่างน้อย 500,000 คนพร้อมกันต่อชั่วโมงอย่างน้อยนะฮะในตามขึ้นหน้าจอนะฮะอย่างน้อย 500,000 คนต่อชั่วโมงใช่ครับโอเคซึ่งไอ้คำว่าอย่างน้อยเนี่ยแหละครับคือประเด็นที่สำคัญก็คือท่านปลัดบอกว่าคุณอ่านให้ครบสิว่ามันอย่างน้อยอย่างน้อยถูกซึ่งไอ้ต้นทุนของคนทำโครงการแบบนี้ครับมันก็อยู่ที่ว่าขนาดของท่อเนี่ยท่อมันใหญ่แค่ไหนยิ่งคนใช้เยอะพร้อมกันมันก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆท่อก็ต้องใหญ่ขึ้นอธิบายไปให้เห็นภาพง่ายๆใช่ครับทีนี้คนที่เขาชนะงานมาเนี่ยแปลว่าเขาประมูลราคามาด้วยแข่งกับอีก2เจ้าถ้าการแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยแปลว่าการประมูลมาแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องคำนวณต้นทุนมาแล้วว่า 500,000 คนต่อชั่วโมงซึ่งในรายละเอียด TOR มันไม่มีว่าต่อวินาทีคือควรจะเป็นเท่าไหร่ไอตัวรายละเอียดที่มันไม่มีเนี่ยครับทำให้เราต้องคำนวณเองก็คือเอา 500,000 หาร60หาร60นาทีก่อนแล้วค่อยหาร60วินาทีครับใช่ไหมก็จริงๆก็เท่ากับหาร 3,600 แหละใช่ไหม500,000หารด้วย 3,600 ก็ได้เป็น138จุดกว่าก็เป็น139คนโดยประมาณซึ่งมันเล็กต่อวินาทีใช่ครับทำไมเราต้องหารแบบนี้ก็เพราะใน TOR มันไม่มีรายละเอียดอันนี้ก็คือคำถามที่ตั้งแต่แรกว่าเชิงเทคนิคมันไม่มีรายละเอียดอะไรเลยพอคุณหารออกมาแบบนี้มันเลยทำให้คนเข้าใจว่าอ๋อแค่139คนต่อวินาทีมันน้อยนี่หว่าอันนี้มันยุติธรรมไหมกับการที่เราจะสมมติฐานแล้วมาตั้งหารแบบนี้ผมว่าง่ายสุดก็คือต้องถามเขาว่าแล้วใน TOR คุณใส่เท่าไหร่ต่อวินาทีก็คือคุณไม่ใส่ไงถ้าคุณไม่ใส่ว่าเท่าไหร่ต่อวินาทีเรามีวิธีอื่นที่จะคำนวณได้ดีกว่าการปรับคือทุกคนก็รู้ว่า1ชั่วโมงมันมี60นาทีโอเค1นาทีมี60นาทีแล้วเราจะไปหารตัวเลขตัวอื่นมันก็เลยเป็นที่มาของ139คนต่อวินาทีแต่ผมจะไม่เข้าไปเถียงกับท่านว่าความจริงความเท็จหรืออะไรเงี้ยแต่ผมเล่าวิธีคำนวณให้ฟังแต่ตอนนี้ผมตั้งคำถามกลับว่าท่านพูดบนเวทีว่า5ล้านคนพร้อมกันก็ต้องใช้ได้นั่นแปลว่าจาก 500,000 ต่อชั่วโมงไม่เอาแล้วนะจะเปลี่ยนเป็น5ล้านต่อวินาที5ล้านต่อวินาทีใช่ครับคำถามผมคือท่านปลัดเนี่ยได้คุยกับคนที่เข้ารับงานตรงนี้หรือยังที่ชนะประมูลเนี่ยว่าเขาทำได้จริงหรือไม่อันนี้คือคำถามที่ผมสงสัยว่าเรียกว่าผู้ใหญ่ในราชการไทยอ่ะทำไมถึงไม่ได้มีประสบการณ์ตรงสายหรือใช้คนให้เหมาะกับงานในการทำงานเพราะว่าถ้าท่านมีพื้นฐานความรู้ด้านเทคโนโลยีสักนิดนึงเพราะท่านอยู่กระทรวงดีเนี่ยก็ท่านก็ต้องทำงานดิจิตอลอยู่แล้วแหละแต่ถ้าท่านรู้เนี่ยไอสิ่งที่ท่านพูดบนเวทีอ่ะท่านจะไม่พูดออกมาแน่นอนว่าให้รองรับได้5ล้านคนต่อวินาทีคำถามผมตอนนี้ที่ฝากสื่อไปถามก็คือท่านยืนยันใช่ไหมว่า5ล้านคนต่อวินาทีแล้วเอกชนทำได้ถ้าเอกชนทำตรงนี้ได้เนี่ยต้นทุนเขาเบิกบานมหาศาลเลยครับคือแทบจะเรียกว่าไม่มีทางกำไรได้ง่ายแต่จริงๆเขาก็อาจจะออกมาบอกว่าทำได้เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าคุณลองคิดดูว่าคนไทยทั้งประเทศมีอยู่แค่60-70 ล้านคนมันจะไปใช้ถึงพร้อมกัน5ล้านคนต่อวินาทีมันเป็นไปไม่ได้ยากมากมันเป็นไปได้ไม่ได้ถูกต้องไหมครับผมและถ้าโดยทั่วไป 500,000 คนต่อชั่วโมงนี่ถือว่าน้อยหรือเยอะฮะในการใช้น้อยมากครับก็คือกลับมาเป็น139เนี่ยครับจริงๆมันมีตัวแปรอีกอันหนึ่งที่เขาพูดบนเวทีอาจจะเทคนิคนิดนึงแต่ก็คือแค่บอกว่าพร้อมๆกันก็คือ TPS ก็คือ transaction per second ก็คือทำงานได้กี่ครั้งใน1วินาทีกี่คนเนี่ยที่ทำได้ก็คือ139เนี่ยยังไงมันก็น้อยแต่บนเวทีเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มให้เป็น 2,500 แล้วสักพักหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเพิ่มให้เป็น 5,000 ก็คือพอผมกำลังตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่าใน TOR มันเขียนไม่รัดกุมขนาดไหนที่เอกชนต้องมาเพิ่มให้เองจากไอ้ตัวเลข139ต้องเพิ่มเป็น 2,500 แล้วเพิ่มเป็น 5,000 ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือต้นทุนเขาที่เปลี่ยนไปแปลว่าอะไรก็แปลว่าไอ้ของที่มันชนะประมูลมาเนี่ยราคามันก็เลยไม่ได้เป็นการประมูลอย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าเขายังสามารถเพิ่มสเปคคือพิเศษใส่ไข่เพิ่มเส้นเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มอะไรเต็มไปหมดแต่เราก็ไม่รู้ต้นทุนจริงๆของเขาจริงๆถูกต้องไหมครับเขาอาจจะสามารถเพิ่มตรงนั้นได้แต่ต้นทุนเขาอาจจะไม่ได้เพิ่มมากขนาดนั้นเขาอาจจะไปดีลมาอันนี้ผมเพิ่มมองอันนี้ผมไม่รู้นะผมมองในมุมแง่มุมของผู้ประกอบการเหมือนอีกเจ้าหนึ่งที่บอกว่าเวลาเราสั่งเนี่ยเวลาถ้าสมมติเราสั่งเยอะเราจะได้ราคาต่อยูนิตถูกกว่าอันนี้คือมองของรีเทลถูกไหมใช่ครับแต่เทคโนผมไม่รู้เทคโนโลยีผมไม่รู้ผมว่าเหมือนกันแต่ว่าประเด็นคือเขาบอกว่าเขาประหยัดเงินได้ 95% สมมุติเราไปซื้อของแบบก๋วยเตี๋ยวชามนึงอย่างเงี้ยครับบอกว่า100 บาทไม่ขายเหลือ5 บาทเราก็ต้องสงสัยก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวมันปกติหรือเปล่า
อันเนี้ยพื้นฐานเลยว่าของอะไรมันจะลดได้ 95%อันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2นอกจากมันลดได้ 95%แล้วเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแถมลูกชิ้นให้อีก10ลูกเลยต้นทุนยังเท่าเดิมราคาชาร์จเท่าเดิมเอาเฮ้ยแสดงว่าไอเนี้ยไอของที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆแล้วต้นทุนจริงๆมันเท่าไหร่กันแน่ก็อย่างที่บอกว่ามันมีการพยายามบิดเบือนตัวเลขว่ามูลค่าตรงนี้เท่ากับ 36,000 ล้านเพราะว่าเอาคำนวณว่าต่อหัวเนี่ยคุณต้องจ่ายกี่บาทต่อเปิดที่นั่งต่อรายจ่ายต่อหัวเนี่ยแหละเอามาคูณจำนวนเลยต่อปีใช่ไหมใช่ต่อปีเพราะโครงการมันปีหนึ่งใช่แต่ไอตอนเขาซื้อจริงๆเขาไม่ได้ซื้อเป็นต่อหัวแบบนั้นแต่เขาไปซื้อเอาวัตถุดิบมาเฉยๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีส่วนต่างมหาศาลที่ต่อให้เขามีบอกว่า pay per use ก็คือใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นตอนนี้จะเป็นอย่างนั้นใช้เท่าไหร่จ่ายแต่คุณก็ลองดูในงานที่จัดขึ้นในการรับฟังความคิดเห็นนะครับว่าเขาสามารถเปิดปิดจำนวนยูเซอร์ได้ง่ายขนาดไหนผมว่าคนใช้งานเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นลดลงตามที่เขาออกแบบได้ผมว่าอันนี้มันก็คืออย่างที่บอกว่าถามว่าแก้สัญญาดีไหมคือตอนนี้ไม่ใช่เวลาแก้ TOR เพราะว่า TOR มันผ่านไปแล้วมันคือการแก้สัญญาใช่แล้วก็แนบท้ายอะไรถามว่าแนบท้ายแก้สัญญาดีไหมก็คือเนี่ยเราคุยกันมาน่าจะชั่วโมงแล้วยังมันมีจุดพิรุษยังพูดไม่หมดเลยก็แสดงว่ามันคือของที่มันพังแล้วอะครับทำไมเราถึงไม่เริ่มต้นใหม่แล้วก็แบบรับความจริงว่าโครงการแบบเนี้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้วในประเทศไทยแล้วไปออกแบบมันให้ดีแล้วกลับเข้ามาใหม่แล้วทำให้ถูกต้องซึ่งทุกวันนี้คนไทยไม่ได้เสียโอกาสอะไรเลยสามารถไปใช้ตัว AI ของ OKMD ได้อยู่แล้วมีตัวพรีเมียมมีอะไรเรียบร้อยหรือจริงๆในสไลด์ที่เปิดในงานนะครับมีดอกจันไว้เต็มไปหมดเลยนะครับว่าแชทแบบอันลิมิตโมเดลไหนก็คือโมเดลที่ฟรีอยู่แล้วมันก็ค่าเท่ากันดิฉันอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้คือไอ้เรื่องของเรียกว่าอะไรนะคนที่เข้าไปใช้งานต่อวินาทีอธิบายเหมือนว่าเราอะตกลงกันในสัญญาว่าคุณจะทำร้านบุฟเฟ่ที่มีคนเข้าไปเนี่ยเข้าไปใช้งานได้เนี่ยก็คือ139คนต่อวินาทีดังนั้นเวลาคุณออกแบบอะคุณก็ต้องออกแบบร้านให้มันสามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้ในรูปแบบนี้ถูกไหมมันอาจจะบวกเพิ่มเป็นสัก200อาจจะเผื่อไว้เป็นสัก200แต่อยู่ดีๆเนี่ยปลัดก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกไอ้ร้านเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้คนสามารถที่จะเข้าไปกินพร้อมกัน5ล้านคนได้คือนึกออกไหมคือหลักคิดมันเหมือนกันเลยก็คือว่าคุณทำร้านสำหรับคน140คนนั่งกินแต่อยู่ดีๆปลัดก็บอกว่าไม่เอาแล้วถ้าเปลี่ยนใหม่ก็คือว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นให้คน5ล้านคนเนี่ยเข้าไปนั่งกินพร้อมกันได้คือถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็ตอนแรกบอกให้เตรียมวัตถุดิบเตรียมที่นั่งเตรียมขนาดร้านสำหรับคน140แต่ทำไมอยู่ดีๆก็มาบอกว่าจะเอา5ล้านคือดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณคิดด้วยหลักคิดอะไรแล้วปลัดก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเอกชนทำได้คือดิฉันจะบอกว่าไอการที่เรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผู้ที่มีอำนาจในการที่จะมาอธิบายเนี่ยพยายามอธิบายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้มีความจริงใจจะทำให้ประชาชนเข้าใจจริงๆเหมือนท่านตอบผ่านไปอย่างนั้นอะแล้วก็คิดเอาดูถูกเอาว่าประชาชนประเทศนี้ไม่รู้หรอกแต่คือมันมีคนที่เขาเข้าใจเรื่อง IT เขาเข้าใจเรื่อง AI แล้วเขาจับโป๊ะจับพิรุธจับในสิ่งที่ท่านพูดได้ไงนะคะอันนี้ก็คืออันเนี้ยดิฉันคิดว่าสิ่งที่ท่านปลัดตอบมามันเอางี้แล้วกันว่าถ้าท่านไม่ได้อยู่ในระบบราชการอ่ะถ้าท่านอยู่ในบริษัทเอกชนอ่ะแล้วท่านทำงานแบบเนี้ยดิฉันคิดว่าท่านตกงานนะคะยกเว้นว่าท่านอาจจะได้โปรโมทในฐานะที่ท่านปกป้องลูกนายรวมไปถึงตรงนั้นก็คือว่าถ้าสมมติว่าท่านกำลังปกป้องลูกของ CEO บริษัทอยู่เนี่ยแล้วก็ท่านแบบตอบคำถามแบบเนี่ยบงโป๊ะแบบเนี้ยนะคะวิธีคือเหตุผลเดียวเลยที่ท่านจะยังอยู่ตรงเนี้ยนะคะไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพไม่ใช่เรื่องของความถูกต้องไม่ใช่เรื่องของความเก่งกาจแล้วก็คือว่าท่านปกป้องลูกนายก็คือยอมแบบเผาจุดไฟเผาตัวเองโชว์ในที่สาธารณะเพื่อปกป้องลูกนายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางด้านของท่านปลัดได้มีโอกาสได้พูดถึงประเด็นนี้หรือเปล่าที่ทั้งสองท่านเรสขึ้นมาเรื่องของ5ล้านคนต่อวินาทีนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่า5ล้านคนต่อชั่วโมงเพราะจากมันเมคเซนส์มากกว่านะ500,000 คนต่อชั่วโมงแล้วเพิ่มเป็น5ล้านคนต่อชั่วโมงต่อวินาทีครับแต่แล้วโอเคอันนี้ผม
ไม่สามารถยืนยันได้ว่าท่านหมายความว่าอย่างนั้น แต่ว่า จริงห ดิ รือ ฉันเชื่อว่าคนที่อยู่ในฟิลเทคโนโลยีหรือฟิลไอทีอ่ะคือถ้าเขาฟังแบบเนี้ยเขาจะเข้าใจเรา แต่ว่าเนี่ยพยายามอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เสริม เข้าใจ ว่า ได้ง่ายๆ วันนั้นพอท่านประหลัดพูดแบบนั้นนะครับในฟีด Facebook ผมทุกคนโพสต์พร้อมกันเลยประหลัดเอาจริงเหรอ5 ล้านคนต่อวินาทีมัน โอเค มัน ถ้าอย่างนี้ ยาก ถ้าเป็น มาก 5 ล้านคนต่อไม่ขอเป็นความรู้นะ5 ล้านคนต่อชั่วโมงนี่ถือว่าเยอะหรือน้อย ก็ ถ้าเป็นต่อชั่วโมงนะถ้าเป็น ผม ต่อ ว่าถ้าเป็นต่อชั่วโมงก็คือ 1,390 ต่อวินาทีก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆจากการคำนวณเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาก็จะคำนวณตามคนที่เข้ามาใช้จริงใช่ไหมครับซึ่งค่าเฉลี่ยมาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณ 10%ก็คือ5 ล้านเนี่ยจริงๆแค่ 10% คือ 500,000เนี่ยก็ต้องมาแบบทอนลงมาอีกว่าคนที่จะเข้ามาต่อวินาทีเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขเนี่ยก็คงจะวิ่งอยู่เรา 2,000 ถึง 5,000 อย่างเงี้ยถือว่าพอใกล้เคียงความจริง มันไม่ใช่ว่าพอ139 คนเข้ามาในวินาทีแรก แล้วคนอื่นจะเข้าไม่ได้หมายถึงวินาทีต่อไปเขาอาจจะโดนเด้งออกแล้วก็คนใหม่เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ป่ะ มันจะหน่วงอะครับก็คือมันก็คือท่อมันใหญ่ไม่พอ เพราะฉะนั้นท่อมันก็ตัน เราก็ถามอะไรก็ไม่ตอบก็เหมือนท่านนายกบอกว่าถามไปรอ3 วันอะไรเงี้ยก็แบบนั้นเลย โอเคอย่างนี้นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคมากนะครับผมก็พยายามจะทำความเข้าใจในประเด็นนี้นะครับอย่างนี้ผมไปต่ออีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมคุณปาล์มนิติกรนะซึ่งเป็นผู้จัดการโครงการฝ่ายไอทีของพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับเขาบอกเขาไปเจอข้อมูลนะฮะเขาบอกว่าเคยมีแอปชื่อว่า Plan B AI Passport เขาโพสต์อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่เอาโพสต์ของเขามาเขาบอกไปโผล่ใน Google Play ตั้งแต่ 12 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งมันก่อนที่กระทรวงดีจะมีการประกาศทำโครงการประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับไปโผล่อยู่ในระบบให้ดาวน์โหลดมาตั้งแต่ปีที่แล้วและทันทีที่พรรคประชาชนไปเจอเรื่องนี้แอปพลิเคชันดังกล่าวเขาอ้างนี้นะครับว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวถูกสั่งลบทิ้งออกจากระบบทันทีในวันรุ่งขึ้นนะครับซึ่งคุณปาล์มบอกว่าหลักการเหมือนกับ THAI Passport เลยเหมือนของรัฐบาลเลยนะครับรวมถึงบริการต่างๆมันเป็นบริการแล้วนะ ChatGPT Claude พวก Gemini อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเข้ามาทั้งหลักคิดทั้งชื่อโครงการก็มีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ใช่อย่างไรก็ไม่แน่ใจหรือเขาอาจจะเตรียมไว้รอขายรัฐบาลอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่เขาถูกหยิบยกขึ้นมาโดยคุณปาล์มผมไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านนี้คือพอไอ้ตรงนี้ออกมาแล้วมันบ่งบอกอะไรไปยังไงบ้างครับมันก็เป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อภาพใหญ่ได้ชัดขึ้นว่าเพราะอะไรเขาถึงสามารถทำเวลาภายใน30 วันได้ง่ายคือต้องย้อนกลับไปว่าที่เราสงสัยในข้อกำหนดเนี่ยทำไมมันถึงต้องส่งเร็วขนาดนั้นพอปาล์มเขาเจอแอปตัวนี้เนี่ยมันก็ถึงบางอ้อคำถามทุกอย่างว่าสงสัยว่ามันไม่ใช่แค่ข้อสอบหลุดแต่มีคนออกข้อสอบให้สงสัยนะครับย้ำอีกทีว่าสงสัยแต่ว่าแอปตัวนี้เนี่ยความบังเอิญตรงนี้จริงๆรัฐต้องถามตัวคนรับผิดชอบโครงการนี้ว่าคุณไปลอกชื่อแอปจากเอกชนเนี่ยมาหรือเปล่าแล้วมันผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าด้วยแต่บังเอิญว่าเอกชนเจ้านี้เนี่ยดันเรียกว่ามีเจ้าของร่วมกับคนที่ชนะประมูลแล้วก็คนที่ชนะประมูลกิจการร่วมค้าเนี่ยออฟฟิศเขาก็ตั้งอยู่ในตึกของเอกชนเจ้านี้มันก็เลยยิ่งเรียกว่าปริศนาไขกระจ่างมากขึ้นว่าภาพใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วในโครงการนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ทีเนี้ยผมว่าจริงๆประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่คนอาจจะยังไม่ได้พูดกันมากคือเวลาเรามองระบบ IT หรือโครงการ IT เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่อิฐหินปูนทรายเนี่ยมันไม่มีร่องรอยแต่อันเนี้ยมันมีร่องรอยเหลือบนดิจิตอลเต็มไปหมดเลยพอมันเห็นร่องรอยแบบนี้เหมือนเขาโรยขนมปังไว้ให้เราเดินเก็บเลยครับว่าเขาไปที่ไหนมาบ้างเขาทำอะไรมาบ้างแล้วไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้จริงๆจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Metadata อยู่นะครับก็คือไอ้ข้อมูลของข้อมูลเนี่ยคือเผื่อทางบ้านยังไม่ค่อยได้เล่นเกี่ยวกับพวกแอปพวกอะไรพวกนี้เวลาเราถ่ายรูปมันก็เก็บบอกเราไว้ด้วยนะว่าเราถ่ายจากที่ไหนสมมุติคุณพ่อบ้านไปส่งให้แฟนแล้วบอกว่าคุณอยู่ที่หนึ่งแต่ไอ้ข้อมูลนั้นมันบอกว่าโลเคชันคุณอยู่ที่หนึ่งหัวคุณอาจจะขาดได้แบบเดียวกันเลยครับไอ้เนี่ยแหละมันคือร่องรอยบนโลกดิจิตอลที่เราเจอหลากหลายมากไอแอปตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในร่องรอยบนโลกดิจิตอลที่เราพยายามที่จะคืออันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ละการเถียงข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีเหตุผลที่ดีมากพอว่าเพราะอะไรมันถึง
บังเอิญได้มากขนาดนั้นเกิดแอปแบบนี้แล้วก็ยังมาเจอบนนี้ด้วย แล้วแถมรายละเอียดโครงการก็เหมือนกันหมด มันก็ยิ่งเป็นต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ได้ชัดขึ้นก็คือกำลังจะบอกว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าระหว่างไอ้แอปที่มันเคยมีอยู่แล้วก็ถูกลบไปชื่อก็คล้ายเคียงกันใกล้เคียงกันคือเส้นของคนเราจะเชื่อว่ามันบังเอิญได้ถึงจุดไหนอันนั้นแหละครับที่เป็นคำถามสำคัญสำหรับทุกคนตอนนี้ก็คือสำหรับใครที่มาตอนนี้เนาะเราก็คิดว่าพวกเราเนี่ยกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เรากำลังคุยกันถึงเรื่องที่รัฐบาลกำลังจะแจก AI Pro ให้กับคน5 ล้านคนใช่ไหมคะแล้วก็เราเนี่ยตั้งข้อสังเกตดิฉันไล่ให้ข้อแรกเลยก็คือเราตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการล็อกสเปคล็อกสเปคใน TOR นะคะเป็นการล็อกบริษัทที่มีจอทั่วประเทศเนี่ยให้ได้โครงการท่านก็อ้างนู่นอ้างนี่ไปแต่ปรากฏว่าข้อ2เราไปเจอว่ามีการเขียน TOR ในลักษณะนี้ในกระทรวงที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะพรรคภูมิใจไทยมีอำนาจเหมือนกันก็คือเป็นกระทรวงอวในยุคของท่านสุภามาศนะคะเป็นการเหมือนกับก๊อปปี้แล้วก็วาง TOR นั้นเลยซึ่งอันนี้ไม่ใช่หลักการทั่วไปในการเขียน TOR แล้วโครงการ2อันนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่เกิดขึ้นคนละรูปแบบเลยนะคะต่อมาเรากลับพบว่ามีบริษัทที่เคยทำโครงการในลักษณะนี้ของบริษัทเองแล้วก็ชื่อโครงการเนี่ยแทบจะเรียกว่าก็เหมือนกันเลยแทบจะก๊อปวางนะคะแล้วก็พอประเด็นนี้เนี่ยถูกเรียกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนรู้แล้วว่ามันมีโครงการที่บริษัททำแล้วชื่อมันเหมือนกันเนี่ยเขาก็ไปลบเอาดิจิทัลฟุตพริ้นท์เอาไปลบสิ่งนั้นเนี่ยในโลกโซเชียลออกนะคะในโลกอินเทอร์เน็ตออกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายังแท็กกลับไปได้อยู่ดีและข้อต่อมาข้อที่4วันนี้ที่ฉันก็ได้เปิดหลักฐานเพิ่มเติมว่าโครงการนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีการล็อกสเปคจอไม่ใช่แค่บังเอิญชื่อไปเหมือนกับโครงการของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะแต่มันมีหลักฐานที่บ่งบอกว่าโครงการนี้เนี่ยมันเริ่มโครงการไปตั้งแต่ก่อนที่จะมีการออก TOR ก่อนที่จะมีการประมูลเอาแค่4ข้อง่ายๆแบบเนี้ยคือแน่นอนนะคะเวลาถามเนี่ยว่าเราอยากได้ AI Pro ฟรี1 ปีไหมพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนอยากได้ค่ะแต่ถ้ามันพ่วงมาด้วยอะไรแบบนี้มันพ่วงมาด้วยการส่อทุจริตคอร์รัปชันพ่วงมาด้วยการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นกลุ่มทุนสีน้ำเงินซึ่งไปซัพพอร์ตองคาพยพสีน้ำเงินให้เขาได้มีอำนาจแล้วทุกวันนี้เขาใช้อำนาจไปในทิศทางไหนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนลองใช้ใจที่เป็นธรรมของท่านคิดดูแล้วทีนี้เนี่ยท่านยังจะบอกอีกไหมว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกขวางความเจริญหรือว่าเราจะกลายเป็นพวกเรียกว่าอะไรเตะชามเข้าหมาหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเอาเมื่อสักครู่นี้เปรียบเทียบ TOR หน่อยนะฮะที่คุณไอซ์เขาพูดถึงนะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะเพราะเราทำอินโฟกราฟิกขึ้นมานะเอาขึ้นมานิดนึงนะคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตนะคุณผู้ชมครับว่าทำไม TOR ของกระทรวงดีกับกระทรวงอวก่อนหน้านี้ทำไมมันมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่ามันมีประโยคนะฮะในบางข้อที่มันใกล้เคียงกันมากต่างกันแค่คำว่าจุดกับจอคุณผู้ชมครับต่างกันแค่จุดกับจอนี่ฮะคุณผู้ชมอันเนี้ยประชาสัมพันธ์ผ่านจอดิจิทัลทั้งหมด400จุดใช่ไหม 5.1 เห็นไหมฮะ400จุดแต่ของกระทรวงอวจะใช้คำว่า400จอแต่ข้างหน้าเหมือนกันหมด 5.2 ก็เช่นเดียวกันประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อดิจิทัลภายในร้านสะดวกซื้อทั้งกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดจำนวนไม่น้อยกว่า 1,500 สาขารวมทั้งหมดจอไม่น้อยกว่าขอบคุณมากพี่เพิ่งเปลี่ยนซี่ผมอ่านไม่ทันน่ะแป๊บนึงทีมงานผมน่ารักมากเขากลัวผมเขาบอกสายตาผมดีนี่เห็นไหมรวมทั้งหมดเจาะรวมจำนวนนี่แกเดี๋ยวก่อนนี่แกล้งผมป่ะเนี่ยนี่แกล้งผมหรือเปล่าแล้วว่าเนี่ยรวมจอทั้งหมดไม่น้อยกว่า 6,000 จุดแต่ของอวจะเขียนว่า 6,000 จอใช่โอเคผมเลสแค่นี้แหละโอเคคือทุกท่านตั้งสตินะคะโครงการหนึ่งเนี่ยคือโครงการซื้อ AI Pro แจกคน5 ล้านคนแล้วก็อีกโครงการหนึ่งเนี่ยคือโครงการที่จะเป็นโครงการเก็บหน่วยกิตของนักเรียนของนักศึกษาเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยมันจะได้โอนถ่ายแบบว่าข้ามมหาวิทยาลัยได้อันนึงคือเรื่องของ AI อันนึงคือเรื่องของการโอนหน่วยกิตมันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเขียนสิ่งนี้เอาไว้ใน TOR นะคะแล้วก็มันให้บังเอิญมากๆว่าถ้าท่านไปดูว่าใครที่ได้รับชนะการประมูลได้รับโครงการนี้ไปทำเนี่ยท่านก็จะไม่แปลกใจว่าทำไม TOR มันถึงเขียนแบบนี้เพราะว่า TOR เขียนแบบนี้เนี่ยมันก็คือการล็อกเป้าคนที่จะมีโอกาสชนะโครงการแล้วถ้าท่านไปดูชื่อท่านก็จะเข้าใจอะค่ะว่ามันเพราะอะไรในเมืองไทยมีแค่เจ้าเดียวเหรอครับ
ก็จริงๆแล้ว มีหายเจ้าไหมฮะ2-3 เจ้าไม่ใช่เหรอครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอจอทั่วประเทศเนี่ยบิลบอร์ดทั่วประเทศเนี่ยมีหลายเจ้านะคะแต่ว่าถ้าล็อก3ชั้นแบบเนี้ยดิฉันคิดว่าถ้ามี 2 นิ้วเนี่ยก็ไม่เกินแต่ว่าถ้าท่านไปดู TOR ของกระทรวงอวที่บอกว่าจะต้องเป็นจอสุวรรณภูมิขาเข้าขาออกเนี่ยสัมปทานจอทั้งหมดของสนามบินสุวรรณภูมิมีแค่บริษัทเดียวค่ะนี่คือตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมประหลาดในการอันนี้คือแฟกต์เลย อันนี้ไม่สังเกตแล้ว อันนี้ไม่สังเกต ก็สังเกตเห็นว่ามันมีใช่คือบางอันเนี่ยเป็นข้อสังเกตว่าซอทุจริตนู่นนี่นั่นแต่ไอ้ที่พูดมาเนี่ยว่ามีแค่เจ้าเดียวที่เป็นเจ้าของสัมปทานจอทั้งหมดในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยดิฉันกับพี่แม็กแฟกเช็คมาแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเวลาก่อนที่เราจะนำเสนอพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเช็คแล้วเช็คอีกไม่งั้นมันหน้าแหกนะคะคือดังนั้นเนี่ยมันมีเจ้าเดียวแล้วท่านก็ไปดูได้เลยนั่นคือข้อสังเกตที่ถูกตั้งมาคุณผู้ชมครับส่วนไอ้ Meta Data นะฮะคุณผู้ชมทีมงานเราขึ้นมานิดนึงเพื่ออธิบายเพิ่มเติมว่า Meta Data มันคืออะไรขึ้นมาฮะแล้วคราวนี้ให้ผมอ่านให้เร็วใช่ไหมหรือยังไง เปลี่ยนMeta Data คืออะไรครับคุณผู้ชมคือข้อมูลที่อธิบายข้อมูลอีกทีหนึ่งหรือข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลฮะ Data about Data หน้าที่ของ Meta Data ช่วยบอกว่าข้อมูลนั้นคืออะไรถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ใครเป็นเจ้าของอยู่ที่ไหนตัวอย่างครับเมื่อเราถ่ายรูปภาพจะมี Meta Data เช่นวันที่และเวลาที่ถ่ายรุ่นโทรศัพท์ที่ใช้ค่ากล้อง ISO รูรับแสงความเร็วชัตเตอร์พิกัด GPS ที่ถ่ายรูปมันจะถูกบันทึกเอาไว้ทุกอย่างบันทึกหมดครับก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากผมว่าเนี่ยพอเคส THAI Passport ดังแล้วสังคมได้ความรู้ด้วยไปในตัวว่าไอ้ทุกอย่างที่เราทำบนโลกดิจิตอลเนี่ยมันตรวจกลับมาได้เยอะมากอย่างของที่เราเจอเนี่ยตัวสไลด์เนี่ยครับมันรู้กระทั่งว่าเขาอะสร้างไฟล์นั้นวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่แล้วไฟล์นั้นอาจจะเป็นเทมเพลตหลักอาจจะสร้างก่อนแล้วถูกก๊อปมาเพื่อทำอีกอันนึงก็เป็นไปได้อาจจะไม่ใช่โครงการนี้ก็ได้แต่ว่าพอไปดูในรายละเอียดในเนื้อหาของหน้าเนี่ยยังไงมันก็ก่อนวันที่มีคนชนะประมูลอยู่ดีหรือว่าก่อนประชาพิจารณ์อะไรพวกนี้นะครับที่สำคัญคือไอตัวรายละเอียดตรงนี้ครับไอตัวข้อมูลเนี่ยมันมีชื่อคนชื่อนามสกุลคนที่ปกติเนี่ยเวลาคุณใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทเนี่ยมันก็ต้องตั้งชื่อเครื่องแล้วก็ล็อกอินของระบบบริษัทว่าอันเนี้ยเข้า directory ใครเป็นคนล็อกอินก็รู้ชื่อนามสกุลเราก็ลึกไปกว่านั้นอีกทีมดิจิทัลของเราเนี่ยครับก็ไปดูว่าชื่อนามสกุลนั้นจริงๆมีมากกว่า1ชื่อเพราะว่าในรายละเอียดของไฟล์ที่ได้มาเนี่ยมีคณะทำงานเลยครับว่าใครทำรับผิดชอบอะไรวันที่เท่าไหร่เขาก็ไปไล่ดูในลิงก์อินเลยว่าแต่ละคนทำงานอยู่ที่นั่นจริงไหมแล้วก็ยังไม่รวมกับว่ามีโคเทชันที่มีการเรียกว่าซับงานต่อเนี่ยไปให้อีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับพวก e-learningก็วันที่ก็จริงๆทุกวันที่เนี่ยคือยังไงก็ทำทันเพราะว่าวันที่ของเอกสารทุกอันเนี่ยมันเกิดก่อนที่การประมูลจะจบลงงั้นผมอธิบายสรุปง่ายๆได้ไหมฮะคุณกำลังจะบอกว่ามันมีการเตรียมการมาก่อนแล้วถูกต้องไหมฮะก่อนที่จะมี TOR ออกมาซะด้วยซ้ำครับใช่ไหมฮะผมสรุปนี้ได้ไหม สิ่งที่ทางด้านของฝ่ายค้านพรรค ประชาชนกำลังจะบอก ครับผมว่าเตรียมชงงานมาละปึ้งพอวันงานปั๊บไปได้เลยครับมันถึงใช้ระยะเวลาจาก90วันแทนที่จะเป็น90วันลดลงมา30วันได้เพราะว่างานมันถูก pre-production มาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องอธิบายแบบง่ายๆเอาทั้งหมดทั้งมวลอ่ะซึ่งไอสิ่งที่ผมสรุปอย่างเงี้ยมันถูกแบ็กอัพด้วยข้อมูลต่างๆที่คุณกำลังจะโชว์และเปิดเผยให้กับสาธารณชนได้รับทราบใช่ครับและสิ่งเหล่านี้แหละจะต้องการคำตอบจากฝั่งของรัฐบาลว่าเขาจะตอบอย่างไรกับข้อมูลเหล่านี้ว่าตกลงมันเข้าข่าย1ล็อกสเปคหรือไม่2ทุจริตหรือไม่ถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะจริงๆคุณชัยชนกเพิ่งให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าจะยกเลิกเนี่ยก็คือต้องผิดกฎหมายก็คือเส้นว่าโครงการนี้มีการทุจริตนั่นแหละจริงๆแล้วก็คือถ้าผมก็คือตั้งคำถามเลยว่าถ้าท่านเห็นข้อมูลชุดใหม่นี้ท่านจะเริ่มคิดว่าเส้นของท่านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนการทุจริตกับไม่ทุจริตท่านจะมีความต้านทานต่อไอ้ความข้อเท็จจริงอย่างเนี้ยว่าท่านจะยังยอมรับว่าอันเนี้ยมันปกติอยู่หรือไม่ผมว่าอันเนี้ยเป็นอย่างแรกเลยที่อยากได้ฟังจากท่านรัฐมนตรีเพราะว่าผมว่าไม่ว่าเราจะบอกทางราชการยังไงสุดท้ายมันก็ต้องกลับไปท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่ามันไม่คุ้มค่ากันกับอนาคตทางการเมืองของท่านด้วยถ้าในเรียกว่าพูดกันตรงๆอ่ะว่าจริงๆทางเดินท่านยังอีกไกลไม่ควรเรียกว่าจริยธรรมพื้นฐานน่ะมันควรจะ
เป็นเส้นที่ขีดชัด แล้วก็โชว์เป็นตัวอย่างให้สังคมดูว่าท่านก็ไม่อยากทนกับอะไรแบบนี้เหมือนกัน โอเคเอางี้เท่ากับว่าทางนี้ก็เห็นชัดตรงกันว่าถอยควรจะถอยเอางี้อ่ะควรจะถอยถูกต้องไหมครับ เรายืนยันมาตลอด ส่วนทางด้านของทางภาครัฐเขาจะเดินยังไงอันนั้นคือเขาตัดสินใจของเขาแต่ทางนี้ฝ่ายค้านบอกให้มันไม่ได้ละเพราะหลักฐานมันต่างๆออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือถอยยกเลิกโครงการส่วน after effect หลังยกเลิกโครงการจะอะไรยังไงมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องไปรับผิดชอบกันเองถูกต้องไหมฮะถูกต้องโอเคเข้าใจประเด็นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ผมขออนุญาตได้ไหมฮะผมขอตรงนี้ขอมอบของก่อนนะครับแล้วจริงๆอ่ะถ้าเราทีมงานเอาไทม์ไลน์ขึ้นมามันก็จะเห็นไทม์ไลน์ใช่ไหมคุณโบไทม์ไลน์ใช่ไหมไทม์ไลน์ที่ทำให้เห็นว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันมีข้อมูลแบบเนี้ยมันเลยทำให้เกิดคิดไปได้ว่านะฮะอะไรนะฮะคุณโบโทษทีเนี่ยไทม์ไลน์คุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะสิ่งที่ฝ่ายค้านตรวจพบขวามือนะครับไทม์ไลน์ตามระบบราชการนะครับ12ธันวาคมปี68เนี่ยรัฐบาลประกาศยุบสภาถูกต้องไหมครับแต่นะฮะฝ่ายค้านไปตรวจสอบพบว่าวันที่1ตุลา68ถูกไหมถ้าวันที่นี้ผิดนี่ยั้งผมด้วยนะเอกชนรายหนึ่งเริ่มมีงานที่ชื่อโครงการ THA Passport รองรับไว้ในระบบแล้วนะครับ15ธันวาครับกระทรวง DE เพิ่งเริ่มเปิดทำประชาพิจารณ์โครงการนี้นะครับแต่ทางด้านของฝ่ายค้านเขาตรวจพบอะไรครับ27ตุลา2568ไฟล์เอกสารนำเสนอถือกำเนิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ของเอกชนเท่ากับว่ามีการสร้างล่วงหน้าก่อนรัฐทำประชาพิจารณ์เกือบ2เดือนเพราะเขาทำประชาพิจารณ์คือ15ธันวาแต่นี่27ตุลาพอปลายธันวาคมครับประกาศเชิญชวนผู้สนใจยื่นข้อเสนอนะครับในปี2568นี่คือตามไทม์ไลน์ของระบบราชการแต่ฝ่ายค้านไปเจอเอกชนนัดทดสอบระบบและ kick off ทำงานกันในช่วงคริสต์มาสก็คือวันที่25ธันวานะครับทั้งที่รัฐยังไม่ประกาศผลประมูลเลยนี่คือหลักฐานที่ไปเจอข้อมูลที่เจอถูกต้องไหมประมาณนี้ไทม์ไลน์นิดนึงว่า1ตุลาเนี่ยไอการที่มีแอปที่เราเจอเนี่ยครับจริงๆมันคือ last update ของแอปคือแอปมันมีก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้า1ตุลาอีกเหรอฮะใช่ครับก่อนนานแน่ๆครับแต่ว่าแอปตัวนั้นถูกอัปเดตล่าสุดผมไม่แน่ใจ1ตุลาหรือเปล่าแต่ว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยแหละครับคือมันไม่ใช่ว่าแบบวันนั้นเกิดมีแต่ว่ามันเกิดมาก่อนแล้วก็น่าจะนานพอสมควรด้วยแล้วก็27ตุลาก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่ามันตัวไฟล์ครับปกติเวลาเราทำงานบางทีเราก็เอาเทมเพลตมาแล้วก็ create ไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่ามันเทมเพลตตัวเนี้ยมันเป็นยังไงแต่จุดที่สำคัญที่สุดคือ25ธันวาเลยครับเพราะว่าในเอกสารเนื้อหาชัดเจนว่ายังไงมันก่อนการประมูลแน่นอนก็คือถ้าสรุปรวมตรงนี้เนี่ยก็คือด้วยหลักฐานทั้งหมดเนี่ยชัดเจนว่ามีการทำงานก่อนแน่ๆสำหรับโครงการที่สงสัยว่าจะเป็น THA Passport ก่อนที่จะมีคนชนะประมูลจริงแล้วมันเป็นไปได้ไหมครับว่าที่บริษัทเอกชนที่ผมถามนะฮะแล้วไม่ต้องมาบอกว่าผมถามเข้าข้างฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรแล้วแต่ผมหน้าที่ของผมแล้วครับใช่ไหมผมก็ต้องมันเป็นไปได้ไหมที่เอกชนเขาอาจจะมองคาดการแล้วก็เตรียมงานอะไรของเขาในระบบบริษัทเพื่อมันคือการวางแผน planning อยู่แล้วถูกต้องไหมครับโดยที่อาจจะวันหนึ่งมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เลยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นอันนี้คือการวางแผนล่วงหน้าอย่างเช่นผมทำรีเทลก็เหมือนกันเราก็มองคาดการไปล่วงหน้าว่าเทรนด์ของผลิตภัณฑ์นะคนตอนนี้ชอบประมาณไหนยังไงเราคาดการแล้วเราก็จะวางแผนของการทำผลิตภัณฑ์กว่าที่จะออกมาเป็น finish good เนี่ยก่อนที่จะเป็น product ที่วางเนี่ยมันใช้เวลานะเราจะมองแผนมันเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่ามีโอกาสหรือเปล่ายังไม่ต้องตอบนะเพราะผมขออนุญาตมอบของก่อนนะครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะคือผลิตภัณฑ์ไมบาซินนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสจากไมบาซินนี่นะฮะจากเกรดฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรดฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรดฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนี่นะครับจากอุ้ยอันโอสถนะขออนุญาตมอบให้นะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอ
โอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับมีอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่ผมจะไปขายของต่อสั้นๆนิดเดียวโปรยไว้ก่อนนะครับจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทั้งสองคนโดยตรงหรอกครับแต่ว่ามันมีประเด็นซึ่งผมก็รู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าผมพูดถึงพี่เขาแล้วผมดูรายการพี่เขาบ่อยมากนะครับก็คือพี่หมาแก่พี่ดนัยเองมหาสวัสดิ์กับแมวสาวนะครับพี่อมรรัตน์นะครับก็ตกใจฮะเพราะพี่เขาออกมาประกาศบอกว่าทำถึงแค่สิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนมิถุนายนก็เกิดคำถามต่างๆมากมายว่าทำไมอยู่ดีๆพี่เขาไม่ไปต่อแต่พี่เขาอธิบายเนาะพี่ดนัยนี่พี่ก็บอกว่าอ๋อก็ทำมา7 ปีแล้วนู่นนี่นั่นผ่านมา5 รัฐบาลแล้วแล้วก็ผ่านพ้นมาได้ดีรัฐบาลที่ถูกเรียกว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการเขาก็ยังอยู่ได้ผ่านมาได้ดีแต่มาถึงยุคนี้นะครับเขาบอกอาจจะอยู่นานเกินไปอันนี้พี่เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลที่แท้จริงเราก็ไม่รู้นะแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมีบางสื่อออกมาเปิดเผยบอกว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยบางสื่อนะไม่ได้ยืนยันนะฮะบอกว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่ไม่พอใจทางรายการไปขยี้ประเด็นข่าวหนึ่งอย่างรุนแรงไม่แค่นี้เดี๋ยวจะวิเคราะห์กันต่อน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณครับทิพรสนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะฮะต่อกันเลยนะครับหลังจากทิพรสคุณผู้ชมครับก็คือสำหรับสายช็อปออนไลน์กับโครงการไทยช่วยไทยนะครับที่รวบรวมของดีสินค้าเด็ดนะครับจากผู้ประกอบการชุมชนและผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศนะครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือกับ Thailand Postmart จัดแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะที่แจกส่วนลดกันแบบจัดเต็มนะฮะซื้อ200จ่าย100นะครับที่ Thailand Postmart นะครับพิเศษสุดๆครับสามารถใช้คูปองส่วนลดซื้อ200ลด100 บาทแถมส่งฟรีด้วยนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่25มิถุนายนนะครับและเรามีนัดกันนะฮะวันที่17มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับจะมีการแจกคูปองส่วนลดใหญ่เลยนะครับซื้อ500ลดไปเลย400 บาทใช่แล้วครับซื้อ500คุณจ่ายแค่100เดียวเพราะลด400 บาททันทีใครที่เล็งของกินของใช้เด็ดๆเอาไว้นะครับเข้าไปช็อปอุดหนุนของไทยกันได้เลยนะนี่คือแพลตฟอร์มของคนไทยสินค้าคุณภาพของคนไทยเงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยนะครับรีบเข้าไปครับ Thailand Postmart ไปกดรับโค้ดด่วนเลยนะครับสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับนี่ฮะ Thailand Postmart กับโครงการไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยและของดีของคนไทยนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับเป็นแพลตฟอร์มซึ่งตอนแรกคุณไอซ์ก็ทักผมใช่ไหมมีไทยช่วยไทยเลยใช่นี่ไทยช่วยไทยสำหรับ S&D นะครับสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเองนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่นี่ฮะแอป Zerono คุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับเพราะห้องน้ำที่ดีครับคุณผู้ชมสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอป Zerono ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนแล้วก็แบบแขวนนะครับคุณผู้ชมครับแบบแขวนนี่คือในโถสุขภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีนะครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอป Zerono หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ครับร้าน Thai Detergent Shop Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่แอป Zerono มอบให้ทั้ง2ท่านนะครับขอบคุณครับที่อยู่เคียงข้างผมเป็นเคียงขอบคุณครับโอเคนะครับเอาแหละต่อคุณผู้ชมครับไปต่อเลยนะข้อนี้อย่างนี้นะฮะเรื่องของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ขออนุญาตนะครับพาดพิงถึงพี่ดนัยครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมีบางสื่อรายงานออกมาบอกว่าสาเหตุมาจากผู้ใหญ่ไม่พอใจทางรายการขยี้ประเด็นข่าวหนึ่งอย่างรุนแรงโดยเฉพาะประเด็นที่พี่ดนัยเนี่ยได้วิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเกณฑ์คนมาเข้ารับฟังที่งานฟอรัมนะครับที่พี่แม็กก็ไปอยู่ด้วยแหละครับนะครับเอาแบบตรงๆไปตรงมานะฮะคงไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงอะไรมากมายเรื่องนี้ถูกขยายความต่อคุณผู้ชมครับโดยคุณภัคมลหนุนอนันต์หรือว่าคุณลิซ่าสสและโฆษกพรรคประชาชนซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์แสดงความเห็นนะครับจากการสืบทราบข้อมูลบอกว่ากรณีนี้มีใบสั่งเกิดขึ้นจริงฮะเขาพูดอย่างนี้นะครับนี่ตามโพสต์เนี่ยฮะสืบทราบมาว่าเรื่องนี้มีใบสั่งจริงล่าสุดนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีนอกมีในแต่ดิฉันคิดว่ารัฐบาลนี้มีใบสั่ง
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นคือใบสั่งในระบอบสีน้ำเงิน จัดเป็นอย่างนั้นคุณไอซ์ผมไม่แน่ใจว่าคุณรู้อะไรมาบ้างหรือเปล่ากับประเด็นนี้ที่คุณลิซ่าออกมาเปิดเงี้ยได้คุยกันไหม ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าพี่ลิซ่าเนี่ยคุณภัคมลเนี่ยนะคะก็เป็นอดีตสื่อเก่าจริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นสสเนี่ยก็เคยทำงานนะคะอยู่ในสำนักข่าวเป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็อยู่ในแวดวงการสื่อแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกพรรคนะคะแล้วก็ดิฉันก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้จริงเท็จประการใดแต่ก็คิดว่าคุณภัคมลเนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลในวงการสื่อที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังกันมานะคะแต่ดิฉันจะบอกอย่างนี้ว่าในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆอ่ะสื่อจะสามารถทำงานได้อย่างมีเสรีภาพนำเสนอได้อย่างตรงไปตรงมาตั้งประเด็นให้กับคนในสังคมได้ซักถามนะคะดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงดิฉันคิดว่ามันส่งผลกระทบกับเสรีภาพสื่อเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณปิดปากสื่อมันยิ่งกว่าคุณดิฉันคิดว่ามันเลวร้ายยิ่งกว่าการกระทำใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันเป็นการส่งสัญญาณบอกสื่ออื่นๆบอกคนทั้งสังคมว่าถ้าคุณกล้าทำเรื่องนี้ถ้าคุณกล้าเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้คุณก็อาจจะโดนเช่นเดียวกันนะคะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้บางสื่อที่เขาโอเคเขาอาจจะต้องยังต้องพึ่งพิงรัฐหรือว่าพึ่งพิงเรียกว่าไงดีสปอนเซอร์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่มีอำนาจในรัฐบาลเนี่ยคือเขาอาจจะเลือกที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองเพราะว่าไม่อยากจะสูญเสียสปอนเซอร์หรือว่าไม่อยากจะสูญเสียท่อน้ำเลี้ยงไปนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นการส่งสัญญาณบอกสื่ออื่นๆด้วยว่ากูสามารถทำอะไรกับมึงได้บ้างซึ่งข้อเท็จจริงยังไงเป็นประการใดก็ไม่รู้เราก็ต้องรอจริงๆถ้ามีโอกาสได้แหมเรียนเชิญพี่ดนัยมาได้ไหม เมื่อเช้าผมพยายามถามแกอยู่ อ๋อเหรอฮะเมื่อเช้าออกรายการสดก็เลยพยายามถามแกเขาบอกอย่าไปพูดถึงมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เป็นคำนี้ตรงๆแต่ว่าก็ไม่ต้องขยี้อารมณ์ประมาณนั้นผมก็ไม่ได้คำตอบครับพยายามอยากถามเหมือนกันผมก็สงสัยคือผมว่าสังคมสงสัยตอนนี้เราสัมภาษณ์เสร็จหมดผมแบบแกบอกเหลือเวลาน้อยแล้วผมก็รีบถามเลย แต่ว่าผมไม่ใช่เป็นคนหน้าที่ถามแหละก็เลยไม่รู้คำตอบครับก็รอดูกันต่อไปอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับก็ให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามรายการตั้งแต่แรกๆของเราทำรายการถกไม่ถึงจนถึงวันนี้นะครับเราก็เปิดโอกาสให้กับทางด้านของฝั่งรัฐบาลด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าถ้าท่านให้เกียรติเรายินดีนะเพื่ออยากจะฟังแล้วก็ผมจะเอาคำถามที่ทั้งสองท่านพูดในรายการวันนี้สงสัยไงผมก็ต้องถามแย้งกลับไปเหมือนกันวันนี้ผมทำหน้าที่เป็นสื่อในการถามแย้งกับคุณแต่ในเวลาที่เขามาผมก็ต้องถามแย้งกลับไปก็เหมือนทำหน้าที่คุณแทนนะฮะในการถามนะครับก็รอดูกันต่อไปผมว่าเรื่องนี้นะคงทำให้สังคมได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่สุดท้ายสุดล่ะครับคุณผู้ชมเราไม่มีหน้าที่ในการตัดสินบนโต๊ะนี้สุดท้ายอย่างที่คุณไอซ์ก็ยังยืนยันว่าถ้าอย่างเงี้ยปปชถูกไหมถ้าจะไปถึงตรงนั้นนะก็ปปชเป็นคนตัดสินเลยก็เอาหลักฐานต่างๆไปแล้วก็ไปสู้กันในชั้นปปชก็อะไรก็ละว่าไปนะครับเอาละเรียบร้อยนะทีมงานผมขาดตกอะไรไหมไม่มีเนาะนะครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงนะครับขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณนายครับเช็คไลน์ด้วยนะคะแบบมีหลังจากเทปนี้แล้วมีสปอนเซอร์ไหนหายไปไหม เฮ้ยคุณตอนแรกผมไม่คิดนะตอนแรกมันก็จะไม่มีนะคุณไอซ์ตอนแรกมันก็จะไม่มีนะไม่หรอกใช่ไหมเดี๋ยวเขารู้ครับไม่มันคือเอางี้ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แปลว่าสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกตอาจจะไม่จริงแต่ถ้ามันมีเนี่ยก็แปลว่าจริงไงก็เป็นการตอบคำถามไงไม่แต่มันอยู่ที่สังกัดด้วยใช่ใช่ช่องสังกัดอะไรอย่างนี้อสมทก็มีบางส่วนที่ต้องขึ้นตรงกับรัฐใช่มีความซับซ้อนอยู่ครับขอให้โชคดีครับ สื่อยังโดนขนาดนี้แล้วพวกเราจะรอดเหลืออะไรเราไม่รู้รอดูกันต่อไปวันนี้คือตัวพิธีครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ